ประกาศเชิญองค์ชายใหญ่เสด็จเข้าเฝ้านั่นไงองค์ชายที่ไปตามหามาจากชุมชนแออัดว่ากันว่าเป็นไอ้เวรที่แม้แต่แม่เลี้ยงก็ยังทำร้ายได้เฮ้ยพูดจะระวังหน่อยข้าเดิมทีเป็นองค์รัชทายาทแต่ตอนเกิดถูกหมอตำแยสับเปลี่ยนตัวตกต่ำอยู่ในชุมชนแออัดถึง18 ปีเต็มเจอแต่เรื่องชั่วร้ายและความอัปยศที่สุดในโลกมาแล้วเร็วๆหน่อยยังคิดว่าตัวเองเป็นเหรอองค์ชายที่สุขสบายอยู่อีกเหรอชีวิตมึงมีค่าแค่เป็นไอ้เวรให้คนอื่นใช้ไปวันๆส่วนลูกของข้ากำลังใช้สถานะของแกอาศัยอยู่ในวังของแก555อีกไม่กี่วันก็จะได้เป็นรัชทายาทแล้ว555ทำลายชีวิตข้าแบบนี้แต่ไม่รู้สึกสำนึกผิดเลยงั้นเหรอแกกล้าจ้องข้าดูแม่นี่สิเร็วๆนี้ลูกแกจะได้ไปอยู่เป็นเพื่อนวันนี้ข้ากลับมาแล้วข้าจะเอากลับคืนทุกสิ่งที่ควรเป็นของข้าแต่แรกดูท่าทางสิก็แค่ไอ้คนชั้นต่ำที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดสมควรหรือจะเอามาเทียบองค์ชายที่สองผู้กำลังจะได้เป็นรัชทายาทบังอาจนี่คือองค์ชายใหญ่อย่ามาพูดจาหยาบคายนำทางไม่อยากถูกกดขี่ข่มเหงก็ต้องปีนขึ้นไปยืนจุดสูงสุดของอำนาจราชอำนาจนั่นแหละคือกำแพงคุ้มกันชีวิตทินเหมือนกับเราตอนยังหนุ่มเลยทินตลอดหลายปีที่ผ่านมาลูกลำบากมามากเสด็จแม่จากนี้ไปแม่จะรักและดูแลลูกเป็น2 เท่าเจทำไมต้องกลับมาจิรายุแม่ของเจ้าทำให้ข้าต้องตกต่ำอยู่ในชุมชนแออัด18 ปีส่วนเจ้ากลับใช้ชีวิตอย่างสบายใจชีวิตที่ควรเป็นของข้าละครตลกเรื่องนกกาย่างรังถึงเวลาจบแล้วเสด็จพี่กลับมาแล้วพวกท่านก็ดูแลเสด็จพี่ก่อนเถอะคนนอกอย่างข้าก็ไม่ควรอยู่ให้รบตาเจน่ะเป็นองค์ชายเพียงคนเดียวในวังนี้ตลอด18 ปีเขาเติบโตมาอย่างได้รับการเอาใจใส่เพราะงั้นนิสัยเลยซื่อๆและอ่อนไหวอย่าไปถือสากับเขาถ้าข้าจะถือสาล่ะถ้าฉันจะยึดติดกับมันล่ะเสด็จพี่ตรัสอะไรนะเพคะถ้าแม่เขาไม่สลับตัวฉันไปในตอนนั้นฉันจะต้องไปใช้ชีวิตในชุมชนแออัดได้ยังไง18 ปีแค่ประเด็นนี้อย่างเดียวองค์ชายตัวปลอมอย่างเขาก็ไม่สมควรจะอยู่ในวังแล้วเสด็จพี่ยังจะรื้อฟื้นเรื่องในอดีตอีกหรือเพคะเป็นความผิดของแม่เขาเสด็จพี่มีสิทธิ์อะไรไปพานใส่เจเพคะทินพ่อเลี้ยงดูเขามา18 ปีก็รักเหมือนลูกในไส้ไปแล้วอีกอย่างน้องของลูกในโลกใบนี้ก็เหลือเพียงแค่เราที่เป็นครอบครัวเท่านั้นจะยอมให้เขาตกกรำลำบากอยู่คนเดียวได้อย่างไรเสด็จพ่อสงสารเขาแล้วความรู้สึกของลูกล่ะครับเสด็จพ่อเคยคำนึงถึงบ้างไหมครับชีวิต18 ปีที่ถูกพรากไปฉันใช้ชีวิตเหมือนหนูในท่อน้ำเน่าที่ใครเห็นก็ไล่ตีแต่เขากลับสบายๆครองชีวิตของฉันไปตอนนี้ฉันกลับมาแล้วพวกคุณยังจะให้เขาอยู่ในวังต่อไปอีกครอบครองทุกอย่างที่เป็นของฉันทินอยากให้เสด็จพ่อทำยังไงล่ะลูกยอมให้เขาอยู่ต่อก็ได้อยู่ในวังต่อไปแต่เรื่ององค์รัชทายาทขอเสด็จพ่อได้โปรดทบทวนใหม่ด้วยครับเพราะอย่างไรเสียเขาก็เป็นแค่ลูกบุญธรรมสายเลือดไม่บริสุทธิ์ส่วนลูกต่างหากคือทายาทโดยชอบธรรมไม่ได้ตกลงกันแล้วว่าจะตั้งเจเป็นองค์ชายรัชทายาท
พ่อเปลี่ยนใจกระทันหัน เขาทนความอายุติธรรมแบบนี้ไม่ไหวหรอก แล้วฉันจะทนได้เหรอ ก็ใช่ ชีวิต 18 ปีที่ถูกพรากไป ฉันถูกใช้เหมือนไอ้เวร ถูกเหยียดหยามทุกรูปแบบ แม้แต่ข้าวสักคำฉันยังกินไม่ได้ มันเป็นแค่ความปรารถนา ฉันถูกบดขยี้จนหนังหนาไปแล้ว รับมือได้แน่นอน ทิน เสด็จพ่อ หากเสด็จพ่อยังทรงดึงดันจะเข้าข้างน้องชาย ลูกก็จะกลับไปที่ชุมชนแออัดเพื่อทนหนาวทนหิวต่อไป อย่างน้อย ที่นั่นก็ไม่มีความผูกพันจอมปลอม และดังนั้น ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไร ทิน เสด็จพ่อ ยอมแล้ว ตำแหน่งองค์รัชทายาทค่อยว่ากันใหม่ทีหลัง จุดที่อ่อนไหวที่สุดในใจคน ก็คือความรู้สึกผิด ฉันจะใช้มีดเล่มนี้ ค่อยๆยึดทุกอย่างที่สูญเสียไป คืนมา เรื่ององค์รัชทายาทนะ ไว้ตัดสินกันวันหลัง ฝ่าบาท ตลอดหลายปีมานี้ เราเป็นหนี้ทิน มากจริงๆ ทิน ลูกเดินทางมาอย่างยากลำบาก ไปพักผ่อนให้สบายตัวก่อนเถอะ ลิตา ที่ลูกจะเตรียมไว้ให้ทินนะคือตำหนักไหน เสด็จพ่อเพคะ ลูกจัดให้เขาอยู่ที่ตำหนักวิจารณ์ ขอให้เขาต่อไปนี้ระวังปากระวังวาจาระนับความหยิ่งพยอง และอย่าเลยเถิด แล้วตำหนักที่เจอยู่คือ ตำหนักสุริยัน เสด็จพ่อ ตำหนักสุริยัน เพื่อสืบทอดพระบรมราชโองการ เพื่อสานต่อหลักการปกครอง ซึ่งแต่เดิมเป็นที่ประทับขององค์รัชทายาท ลูกจะกลับไปอยู่ตำหนักสุริยัน เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร ตำหนักสุริยันเป็นที่ที่เจอยู่ตนเป็นที่เคยชิน จะเปลี่ยนกันง่ายๆได้อย่างไร อีกายึดรังนกเขามานาน ถึงเวลาต้องคืนที่แล้ว เสด็จพี่ น้องไปพักที่ตำหนักสุริยันแล้ว เจ้า ทิน โอ้ย เสด็จแม่ ลูกไม่เคยคิดแม้แต่จะแย่งชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทเลยสักนิด เพียงแต่ขออยู่ต่อในวัง คอยปรนนิบัติเสด็จแม่และเสด็จพ่อ แต่ในใจของเสด็จพี่สุดท้ายก็ไม่มีที่ว่างให้ลูกเลย ถ้าเป็นเช่นนี้ ลูกจะจากไปตอนนี้เลย จะไม่ให้เสด็จแม่และเสด็จพ่อลำบากใจ เจ เจ้ากับทิน ต่างก็เป็นเนื้อเป็นเลือดเป็นดวงใจของแม่ทั้งคู่ ครอบครัวนี้ถ้าขาดใครไปสักคน ก็อยู่ไม่ได้ทั้งนั้น เสด็จแม่ ถ้าจะไปก็เก็บของให้เกลี้ยง จากนี้ไปที่นี่เป็นที่อยู่ของลูกแล้ว จากนี้เป็นต้นไปที่นี่เป็นของข้าแล้ว เจ้าพูดอะไร ไม่มีใครมีสิทธิ์ไล่เจไปได้ วังรัชทายาทณตั้งแต่โบราณก็เป็นที่ประทับขององค์รัชทายาท มีแต่เชื้อพระวงศ์แท้เท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์ครอบครอง ตัวจริงตัวแท้กลับมาแล้ว ไม่ควรจะคืนให้เจ้าของเดิมหรอกหรือ เสด็จแม่ เจ เสด็จแม่จะดูแลเรื่องนี้ให้เอง ทิน เสด็จพี่ของเจ้าเตรียมตำหนักไว้ให้แล้วทำไมไม่อยู่กันอย่างสงบสุขล่ะก็เข้าพักเสียสิทำไมต้องมาทะเลาะกับเจด้วย อีกอย่าง เจเขาอยู่ตำหนักสุริยันอยู่มานานจนคุ้นชินแล้ว ได้ยินไหม รีบไปซะ เสด็จพ่อ ลูกนี่เป็นเชื้อพระวงศ์แท้เลย แต่ตอนนี้กลับให้ลูกไปอยู่ตำหนักรอง ยังให้ลูกระวังทั้งคำพูดและการกระทำปล่อยให้คนเลือดไม่บริสุทธิ์อย่างนั้น มาครองวังรัชทายาทได้ นี่มันถูกต้องตามธรรมเนียมแล้วหรือ เจแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกแท้ของเสด็จแม่ แต่10 กว่าปีที่ผ่านมากลายเป็นครอบครัวกันไปแล้ว เจ้าไม่คิดถึงความรู้สึกของเขาบ้างเลย ข้าก็เป็นพี่ชายของเจ้านะ แล้วทำไมพวกเจ้าถึงไม่คิดถึงความรู้สึกของข้าบ้างล่ะ เจ้า เสด็จพี่ เสด็จแม่ ถ้าเสด็จพี่รับข้าไม่ได้ ข้าจะไปเองก็ได้ อย่าให้ข้าเป็นตัวก่อเรื่องเลย เจไม่ต้องไป ท
ที่นี่เป็นที่ของเจ้า ไม่มีใครแย่งไปได้ ทิน ให้เจย้ายออกไปแบบกระทันหัน เขาก็คงย่อมทำใจยอมรับได้ยาก เสด็จพ่อ ก่อนหน้านี้ข้าอยู่ชุมชนแออัดไม่มีทางเลือก โดนขังไว้ในห้องใต้ดินมืดมิดมีชีวิตรอดด้วยอาหารเหลือ แต่ตอนนี้ข้ากลับวังแล้ว ในที่สุดก็มีโอกาสได้เลือกข้าแค่ขอเลือกสักครั้งสิ่งที่ตัวเองชอบ แค่นี้ก็ไม่ได้เลยหรอกหรือ ไม่ว่าเจ้าเคยลำบากแค่ไหน ก็ทำให้เจต้องน้อยใจไม่ได้ อีกทั้งเสด็จพ่อยังไม่ได้ตั้งเจ้าเป็นรัชทายาทเลย ถึงแม้เจจะต้องย้ายออก ก็ยังไม่ถึงตาของเจ้าที่จะได้อยู่ หุบปากทิน เสด็จพ่อรู้ดีว่าหลายปีมานี้เจ้าลำบากมามากแล้วนะ แค่ตำหนักสุริยันเอง เสด็จพ่อยอมให้เจ้าเป็นกรณีพิเศษเข้าไปอยู่ ฝ่าบาท เจ เจ้าก็ย้ายออกไปซะเคลียร์ที่ว่างให้หมดให้เสด็จพี่ของเจ้า เสด็จพ่ออนุญาตให้เจ้าเข้าไปอยู่ได้ เสด็จแม่ เจ เสด็จแม่รู้ว่าเจ้าเสียใจ แต่เปลี่ยนไปอยู่ตำหนักอื่นก็ดีจะได้สงบเงียบกว่า แบบนี้ มานี่หยกประดับชิ้นนี้เจ้ารับไว้นะ นี่คือหยกประดับที่อดีตจักรพรรดิทรงมอบให้โดยตรง วัสดุหยกหาได้ยากยิ่งในรอบ100 ปี และยังเป็นสิริมงคลแห่งราชวงศ์ ไม่ได้ ของสิ่งนี้ล้ำค่ามากเกินไป ลูกไม่สามารถรับไว้ได้จริงๆ ควรจะมอบให้เสด็จที่จะเหมาะสมกว่า เจ เจ้านี่ใจดีเกินไป เจ้าอย่ากังวล ทินเพิ่งกลับมาที่พระราชวัง เขาจะคู่ควรได้อย่างไร กับเครื่องประดับล้ำค่าแบบนี้ มานี่เจ้ารับไว้ นี่ไม่เหมาะกระมังครับ ขอบคุณเสด็จแม่ที่ประทานของขวัญ นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกได้รับของขวัญจากเสด็จแม่ ลูกจะ เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ทิน ทิน ถือไว้ อย่าว่าแต่หยกประดับชิ้นเดียวเลย ต่อไปเจ้าอยากได้อะไร ก็บอกเสด็จพ่อมาได้เลย เสด็จพ่อจะชดเชยสิ่งที่พ่อปิดค้างเจ้ามาตลอด18 ปีให้ทั้งหมด ขอบพระทัยเสด็จพ่อครับ เจ เฮ้อ เจ เจ้าต้องแย่งทุกสิ่งทุกอย่างของเจไปให้หมด จึงจะพอใจใช่ไหม ทิน เสด็จพี่ เสด็จพ่อ ลูกไม่คู่ควรกับหยกประดับนี้ใช่ไหม แต่ลูกก็เป็นลูกของเสด็จแม่เหมือนกัน ลูกก็อยากได้รับของขวัญจากเสด็จแม่ โธ่ทิน เจ้าไม่ได้ทำผิดอะไร เสด็จแม่กับเสด็จพี่ ดูเหมือนจะรักเจมากกว่า พวกท่านดูเหมือนจะไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของลูกเลย เสด็จพ่อ ลูกเจ็บใจ ทิน ตราบใดที่พ่อยังอยู่บนบัลลังก์มังกรนี้ เราจะไม่ยอมให้เจ้าต้องน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอันขาด พรุ่งนี้เป็นต้นไปที่ลานประลองยุทธฝึกฝน อาณาจักรอัคราของเราสร้างขึ้นด้วยกำลังรบ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นองค์ชาย หรือต่อไปจะขึ้นเป็นรัชทายาท ศิลปะการต่อสู้ต้องทำให้คนยอมรับ จึงจะรับภาระหนักได้ เมื่อพวกเขาทิ้งขว้างข้าเหมือนรองเท้าเก่า ข้าจะไปอ้อนวอนขอความเมตตาเพื่ออะไร เข้าไปหา อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือโค่นล้มจักรพรรดิตราบใดที่ได้รับความยอมรับจากพระองค์ ราชอำนาจก็เป็นเพียงของในกำมือ องค์ชาย พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นพระราชโอรสที่ทรงโปรดปรานของพระราชบิดาและพระราชมารดา แม้แต่ฝีมือการต่อสู้ก็ยังเหนือกว่าพระราชบิดาเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ดูเหมือนตำแหน่งองค์รัชทายาทจะต้องเป็นของพระองค์แน่นอน อีกไม่นาน รอให้ข้ากำจัด
หมาขวางทางตัวนี้ซะก่อน เปิดประตู เสด็จพี่ ข้าไม่รู้เลยว่าวันนี้เสด็จพี่จะมาที่สนามฝึกนี้ ประตูนี่ล็อกอยู่ ข้าก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน ไม่งั้นอย่างนี้ดีกว่า เสด็จพี่อดทนหน่อย คลานลอดรูสุนัขข้างนั้นเข้ามา รูนั้นถึงจะเล็ก แต่ก็พอให้เสด็จพี่ผ่านได้ คนนั้นคือใคร ท่านนั้นคือเสด็จพี่ของข้า เสด็จพ่อเพิ่งไปตามตัวกลับมาจากชุมชนแออัด ว่ากันว่าตอนเด็กๆชีวิตลำบากมาก ไม่ใช่แค่ต้องกินแต่ข้าวเหลือ ยังถูกบังคับให้ทำงานหนักอีก ชุมชนแออัด มีพื้นเพต่ำต่อดังนี้ จะสมควรเรียกว่าพระราชโอรสได้อย่างไร ใช่แล้ว พระราชโอรสน่าจะเป็นอย่าง องค์ชายเฉิน กิริยาท่างล้วนเป็นแบบฉบับราชวงศ์แต่ดูเจ้านี่สิ ขอแนะนำตัวก่อน ข้าคือโอรสองค์ใหญ่โดยกำเนิด สมควรจะสืบทอดตำแหน่งองค์รัชทายาท แต่ปีนั้นหมอตำยามีจิตใจชั่วร้าย เพื่ออนาคตของลูกชายเธอ จึงสับเปลี่ยนตัวข้า อ้อใช่แล้ว น้องชายที่ดีของข้า ก็คือลูกชายของเธอนั่นเอง อะไรนะ หมอตำแยพระมารดาขององค์ชายเฉินกลับมีฐานะต่ำต้อยถึงเพียงนี้ ถ้าอย่างนั้น องค์ชายเฉินไม่ใช่เชื้อสายราชวงศ์เลย เขาเป็นลูกของหมอตำแย ส่วนท่านนั้น ต่างหากที่เป็นเชื้อสายราชวงศ์แท้ เสด็จพ่อกำชับเป็นพิเศษ ว่าข้าต้องฝึกฝนฝีมือการต่อสู้ให้หนัก จึงจะสามารถรับหน้าที่ องค์รัชทายาทได้ในภายหน้า แต่บัดนี้แม้แต่ประตูนี้ยังเข้าไม่ได้ หากเสด็จพ่อทรงทราบและลงโทษ องค์ชายข้าจะ อย่าขยับ วันนี้ประตูนี้เปิดไม่ได้ เสด็จพี่ต้องคลานลอดรูสุนัขนี้มาเท่านั้น เพราะว่า เสด็จพี่อยู่ในชุมชนแออัดเคยถูกใช้ให้ทำงานจนชินแล้ว การคลานลอดรูสุนัขก็น่าจะชำนาญอยู่แล้วใช่ไหม เจ้าก็ได้แต่คลานผ่านรูหมาได้แค่นี้แหละ ที่แท้ก็เป็นแค่คนขี้ขลาด ก็ใช่ ตั้งแต่แรกก็เป็นแค่ไอ้เวรที่ดิ้นรนอยู่ก้นบึ้งสังคม ยังกล้ามาแข่งกับเราได้อีก หน้าเรา เจ้าบ้าหรือ ไม่ใช่ น้องชายไม่ใช่ให้เรา หาทางแก้ไขเองหรือ ท่านการกระทำขององค์ชายหลินนี้ดูจะหยาบคายและไร้เหตุผลเกินไป ข้าพเจ้าเตียนตงเหลียง ขอประทานกราบทูลองค์ชาย ลุกขึ้นเถิด เสด็จพี่มีฝีมือดีจริงๆ แม้แต่กำแพงลานประลองยุทธยังรับแรงเตะของท่านไม่ไหว ดีเหมือนกันที่ท่านนายพลเปลี่ยนมาแล้ว ก็เลยต้องรบกวนท่านนายพลช่วยเสด็จพี่ผู้เป็นที่รักของเรา ฝึกฝนวิทยายุทธให้หน่อย คนอื่นๆ ออกไปให้หมด ครับ หัวหน้าฝึกหัดทหารองครักษ์เตี่ยนตงเหลียง แม้แต่เขาก็ยังกลายเป็นคนสนิทของเจไปแล้ว ไอ้ตัวปลอมนี่กล้าดีไม่เกรงกลัว เร่งแผนเร็วขึ้น ใช้ข้ออ้างฝึกฝนกำจัดเขาเสีย นี่มันชัดเจนเกินไปไหม เสด็จพ่อวันนี้ติดภารกิจราชการ จะไม่มาอย่างแน่นอน อาณาจักรอาคราของเราก่อตั้งขึ้นด้วยกำลังอาวุธ องค์ชายเป็นรัชทายาทองค์ใหญ่ ยิ่งควรฝึกฝนวิทยายุทธให้เชี่ยวชาญ ไม่อย่างนั้น ให้ข้าพเจ้าได้ร่วมฝึกฝนกับองค์ชายสักหน่อย ท่านนายพลเตี่ยนมีฝีมือสูงส่ง วันนี้ เจ้า
จ้าไม่ตายก็ต้องลอกคราบ พลเอกเหนียนท่านมีฝีมือสูงส่ง หากข้าบาดเจ็บ เจ้ารู้ดีว่าผลจะเป็นอย่างไร องค์ชายไม่ต้องกังวล ข้าพเจ้ารู้จักที่ต่ำที่สูง ข้าเคยให้โอกาสเจ้าแล้ว น่าเสียดายที่เจ้ายืนผิดฝ่าย คือ มีแค่นี้สินะ น้องชาย นี่คือการที่เจ้าเลี้ยง หมาบ้ากัดคนไม่เป็น บังอาจ เป็นเจ้าที่บังอาจ1 ตัวปลอม1 ตัวโง่ ยังไง คิดว่าพระราชวังนี้เป็นที่เจ้าเอาแต่ใจได้ง่ายๆเหรอ พูดอีกคำสิ ยังไง ถูกจิ้มถูกจุดเจ็บ ก็ได้แต่ขว้างปาสิ่งของ หรือว่า นั่งบัลลังก์มานาน จนคิดว่าตัวเองเป็นองค์ชายตัวจริงแล้ว ห้ามมันให้ข้า ปลาติดเบ็ดแล้ว เสด็จพ่อ วันนี้ลูกฝึกฝนวิชาการต่อสู้เป็นครั้งแรก จึงอยากเชิญเสด็จพ่อมาชี้แนะสักหน่อย แต่วันนี้ราชการก็วุ่นวาย ดี เสด็จพ่อจะไปตามนัดอย่างแน่นอน คงจะไปถึงได้ประมาณบ่าย 3 โมง ขอเพียงเสด็จพ่อทรงเสด็จมา ลูกจะรอนานแค่ไหนก็ยินดี รอจนเสด็จพ่อเสด็จมาถึง พระองค์ก็จะได้เห็นชัด หน้าซื่อใจคดของเจ้า กราบทูลพระเจ้าค่ะ รถเสด็จพร้อมแล้ว เสด็จแม่ เจและทินกำลังฝึกฝนวิชาที่สนามฝึก นี่มันดีจริงๆ ทินก็ได้รู้สักทีว่าเจไม่ได้มีนิสัยแย่ พวกเราครอบครัวเดียวกันก็ควรจะอยู่กันอย่างสงบสุข เตรียมเสด็จไปยังสนามฝึก นี่หมายความว่าอะไร เสด็จพี่เพิ่งมาถึง ในฐานะน้องชาย ก็ต้องสอนกฎให้บ้าง อย่ามามีความคิดเกี่ยวกับตำแหน่งรัชทายาทที่ไม่ควรมี กำลังมา ตอนนี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า แกก็ดูอวดดีไม่เบานะ ทำไม ตอนนี้กลับทำได้แค่คลานอยู่ตรงนี้และหอบหายใจ แกกล้ายุ่งกับฉัน เสด็จพ่อจะไม่มีทางปล่อยพวกแกไปแน่ ฉันแค่แต่งเรื่องพลาดพลั้งทำให้บาดเจ็บขึ้นมา เสด็จพ่อก็แค่กักขังฉันไม่กี่วัน เพราะฉันมีเสด็จแม่คอยสนับสนุน มีเสด็จพี่คอยตามใจ ส่วนเธอละ ไอเวรที่มาจากชุมชนแออัดนี่ ตั้งแต่ต้นจนจบก็มีแต่ตัวคนเดียว จะมีใครคอยปกป้องเธอล่ะ แกกลัวว่าฉันจะแย่ง ความรักที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่มีให้แก แต่ 18 ปีนี้ ฉันไม่เคยได้พบหน้าพ่อแม่เลย ฉันก็โหยหาความรักในครอบครัวเหมือนกัน แต่นี่ ก็ไม่ใช่ เหตุผลที่แกจะฆ่าฉัน ไม่นึกเลย ความรักในครอบครัวที่ไร้ค่าขนาดนั้น แกกลับมองเป็นของล้ำค่า ฉันจะบอกความจริงให้แกฟัง ฉันใช้ประโยชน์จากความรักที่พวกเขามีให้ฉัน ส่วนแก กลับยังยึดติดอยู่กับความรักในครอบครัวที่เลื่อนลอย นี่ นี่คือเหตุผลที่แกแพ้
วันที่กลับมาที่วังแกก็ควรจะรู้ตำแหน่งรัชทายาทเป็นของฉันตั้งแต่แรกไอเวรที่มาจากบ้านนอกจะมาสมควรแย่งชิงความรักยังคิดจะหลอกเสด็จพ่อให้ตั้งแกเป็นรัชทายาทแกก็ควรจะตายอย่างสกปรกในชุมชนแออัดให้หมากินหยุด เสด็จพ่อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แกเอง ใช้ตัวเองเป็นเบี้ยให้แกเสียความรัก นี่ แค่ก้าวแรก หยุดซะ เจ้ากับแม่งูเห่าของเจ้าเป็นหนี้ฉัน18 ปี ฉันจะค่อยๆทวงคืน ทั้งเลือดทั้งหนี้ทวงคืนทั้งหมด นี่ นี่มันเรื่องอะไรกัน เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ น้องชายย่อมพูดไม่ออก เพราะเขาเพิ่งจะอยากจะฆ่าลูก ฉันไม่ได้ทำเสด็จพี่คุณจะพูดใส่ร้ายฉันได้ยังไง ทินอย่ามาพูดใส่ร้ายเจ เขาเป็นคนบริสุทธิ์และใจดีที่สุด แม้แต่กระต่ายก็ไม่กล้าทำร้ายแล้วจะไปฆ่าพี่ชายได้ยังไง บริสุทธิ์ใจดี ฉันจะเข้าไปในสนามฝึก เขาสั่งให้ล็อกประตูนี้จากด้านนอก ให้ฉันเข้าไปทางรูสุนัขข้างๆ เพราะเขาพูดว่า ที่นั่นถึงจะเป็นทางของคนต่ำต้อยอย่างฉัน ทางที่ควรเดิน ฉันอยากถามว่า เพราะฉันเกิดในหมู่บ้าน ถึงต้องต่ำต้อยกว่าคนอื่นตั้งแต่เกิด ถึงต้องได้รับความอัปยศอย่างนี้ ดูถูกฉันไม่ได้ ก็ให้คนเหล่านี้มาดูถูกฉัน เห็นฉันต่อต้าน ก็ใช้มีดและปืนจริง อยากจะฆ่าฉันให้ตาย นี่คือบริสุทธิ์และใจดีที่คุณพูดถึง คุณพูดมั่วเขาจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ฉันพูดมั่ว หรือว่าเขาได้ยินยอมอย่างเงียบๆ คนเหล่านี้กล้าทำกับองค์ชาย ลงมือฆ่าอย่างนี้ได้ยังไง เจ ที่เสด็จพี่ของเจ้าพูดเป็นความจริงหรือไม่ ฉันไม่เคยทำอย่างนั้น ฉันไม่เคยให้เขาเลื้อยผ่านรูสุนัข และไม่เคยคิดจะฆ่าเขาด้วย แล้วทำไมเจ้าถือดาบ ชี้ใส่เสด็จพี่ของเจ้า ไม่ใช่ลูกจะทำร้ายเสด็จพี่ คือท่านแม่ทัพเนียน เขาทำอะไรไม่รู้จักหนักเบา ดาบเกือบจะแทงเข้าไปที่หน้าอกของเสด็จพี่ ลูกในตอนนั้นตกใจมาก วิ่งเข้าไปอยากจะแย่งดาบมา ในความวุ่นวาย ดาบเลยชี้ออกไปผิดทาง จึงพลั้งไปทำร้ายเสด็จพี่ ลูกตั้งใจจะช่วยเสด็จพี่จริง องค์ชายทำไมท่านถึง ๆ ท่านแม่ทัพเนียน เรื่องที่ท่านโกงเงินเดือนทหารยังอยู่ในการควบคุมของข้า ถ้าท่านรับผิดข้าจะช่วยปกป้องท่านเต็มที่ ถ้าท่านไม่รับ เราก็ต้องตายด้วยกัน ขอเสด็จพ่อทรงโปรดระงับพระพิโรธ เจเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว จะกล้าคิดฆ่าทินได้อย่างไร ท่านแม่ทัพเนียน รีบไปทูลอธิบายให้เสด็จพ่อฟังให้ชัดเจน เสด็จพ่อ ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าพระองค์ ระหว่างที่กำลังฝึกซ้อมไม่ได้ควบคุมกำลังให้ดี จึงพลั้งไปทำร้ายองค์ชายทิน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับองค์ชายเจ ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าพระองค์ทั้งสิ้น เจ้า เราเชื่อมาตลอดว่าเจ้ามีความรอบคอบ แต่เจ้ากลับทำร้ายลูกชายที่เรารัก ทำให้เราผิดหวังอย่างมาก เคี่ยน50 ที ตัดเงินเดือน3 ปี ข้าพระองค์รับพระบรมราชโองการ ทิน เสด็จพ่อ การลงโทษเช่นนี้เจ้าพอใจหรือไม่ เสด็จพ่อ ท่านแม่ทัพเนียนเกือบจะแทงตกลูก ล่วงละเมิดผู้มีอำนาจเหนือกว่า ไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านเมือง จะลงโทษเบาๆขนาดนี้ได้อย่างไร ขอเสด็จพ่อ โปรดตัดสินให้ลูกด้วย จับกุมเขา ขังไว้ในคุกหลวง เสด็จพ่อจะปล่อยให้เขาตามอำเภอใจไม่ได้ ท่านแม่ทัพเป็นขุนนางผู้มีคุณูปการปกป้องดินแดนอาณาจักรกระอักครา ท่านจะลงโทษเขาด้วยการจับขังคุกใต้ดิน เพียงเพราะความเข้าใจผิดเล็กน้อยนี้ได้อย่างไร ใช่แล้วพระเจ้าข้าท่านแม่ทัพมีผลงานการรบที่โดดเด่น หากจะลงโทษอย่างรุนแรง
เกรงว่าจะทำให้ขวัญกำลังใจทหารสั่นคลอน งั้นหรือ ในสายตาเสด็จแม่กับเสด็จพี่ ชีวิตของลูกชายแท้ๆคนนี้ ยังไม่สำคัญเท่ากับแม่ทัพที่ล่วงเกินผู้มีอำนาจเหนือกว่า ก็ใช่ ข้าเป็นแค่ เจ้าชายที่มาจากชุมชนแออัดเท่านั้น ถึงจะตายในสนามฝึกก็คงไม่มีใครสนใจ ทีน อย่าพูดอย่างนั้นเลย เจ้ากับเจ ต่างก็เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของแม่ทั้งคู่ พอแล้ว หยุดเล่นละครหน้าไว้หลังหลอกนี่ได้แล้ว ข้าถามแค่อย่างเดียว หากวันนี้น้องชายถูกทำร้าย พวกท่านจะยังปล่อยให้คนร้าย ลอยนวลพ้นผิดอีกหรือ ทิน ก็ตามที่เจ้าว่า เหนียนต้งเหลียง จงไปรับโทษที่คุกได้อีกด้วยตนเอง พระเจ้าข้าแขนขาเก่าของข้าพระองค์นี้ทนการทรมานในคุกใต้ดินไม่ไหวหรอก เจ้าทำร้ายลูกชายที่เรารัก เรายังไว้ชีวิตเจ้า ก็เพราะยังนึกถึงความสัมพันธ์เก่า จงไปรับโทษเอง อย่าทำให้เสียเกียรติสุดท้ายนี้ ใช่ ข้าพระเจ้า รับทราบ เสด็จพี่ ท่านนายพลเหนียนถูกจับกลุ่มแล้ว คุณหายโกรธแล้วหรือยัง คุณสามารถให้ท่านนายพลเหนียนเป็นแพ้รับบาป แต่คุณเองก็ไม่มีผิดหรือ คุณคือน้องชายของฉัน คุณกลับยืนดูเฉยๆ ปล่อยให้พวกเขารังแกฉัน หากไม่เป็นเช่นนี้ ฉันจะตกต่ำถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ฉัน พูด เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูกกลัวจัง พอกลับมาก็แย่งไปแล้ว วังรัชทายาทของฉัน ฉันกลัวว่าเขาจะเสด็จพ่อเสด็จแม่และเสด็จพี่แย่งไปหมดเลย เพราะว่าเสด็จพี่เขาคือสายเลือดแท้ ส่วนฉันเป็นเพียงลูกเลี้ยง ดังนั้นฉันจึงอยากให้เขาลิ้มรสความลำบากบ้าง ลูกแค่กลัวถูกเสด็จพี่รังแก กลัวถูกไล่ออก ก็จะไม่ได้พบพวกท่านอีก เสด็จแม่จะไม่ต้องการคุณได้อย่างไร ถูกต้อง มีฉันอยู่ ใครก็อย่าหมายจะไล่คุณไป ทิน เจ เขาแค่กลัวว่าคุณจะรังแกเขา เพื่อปกป้องตัวเอง คุณยกโทษให้เขาครั้งนี้เถอะ ไปหาหมอหลวงก่อน ดีไหม ยกโทษให้เขา เป็นไปไม่ได้ เสด็จพ่อ เมื่อกี้น้องชายปล่อยให้คนนอกรังแกก็ไม่ควรหรือรับโทษหรือ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ให้ลงโทษด้วยการบวย ข้าต้องการให้เขา ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ข้าเพิ่งได้รับ อย่า เสด็จแม่ ไม่ต้องกลัว เจ ทิน ทำอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาด เจ เขาตั้งแต่เด็กจนโต ไม่เคยได้รับความลำบากเลยสักนิด การโบยตีแบบนี้ เขาจะทนได้อย่างไร ทินกรเจ้าใจร้ายได้ถึงเพียงนี้เลยหรือ เพียงเพราะตัวเองได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ก็ต้องให้เจเป็นเหมือนเจ้าฟาบาท หากให้คนในวังได้เห็นเจถูกลงโทษ ศักดิ์ศรีในฐานะองค์ชายของเขาจะเอาไปไว้ที่ไหน เจเป็นคนมีศักดิ์ศรีรับไม่ได้แน่นอน เสด็จพ่อ เขา ทิน พอแล้ว ดูเหมือนเสด็จพ่อยังไม่กล้าสิ ถ้าอย่างนั้นลูกก็จะไม่ทำให้เสด็จพ่อลำบากใจ ลูกตั้งแต่เด็กจนโต ถูกกลั่นแกล้งจนเคยชินแล้ว ก็ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว ทิน เสด็จพ่อ ก็ตามที่เจ้าขอ เจ แม้ว่าจะพิสูจน์ไม่ได้ว่า เสด็จพี่ของเจ้าบาดเจ็บเป็นฝีมือของเจ้า แต่เสด็จพี่ของเจ้าบาดเจ็บก็เป็นเพราะเจ้ามีความผิดไม่พ้น ให้โบย30 ที เสด็จพ่อ คุกเข่ารับโทษ เชิญครับ องค์ชายเจ ลูกขอบคุณเสด็จพ่อ ลูกขอให้เสด็จพ่อช่วยเหลือ ลูกรู้แล้ว ทั่วทั้งแผ่นดิน มีแต่เสด็จพ่อที่ดูลูกดี ทิน ทิน เราไม่สามารถปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยได้ ทิน ตอนนี้ไป
ไปรักษาบาดแผลให้สบายใจได้ไหม ถ้าเจ้าพลาดอีก เราใจไม่สบายเลย ครับ ลูกจะฟังเสด็จพ่อทั้งหมด ท่านนายพลรับใช้อาณาจักรอัครามาหลายปี เจยิ่งเป็นของรักของพวกเขา เสด็จพ่อย่อมไม่เอาชีวิตพวกเขาจริงๆ แต่ผ่านมาครั้งนี้จุดประสงค์ก็บรรลุแล้วฆ่าไก่ให้ลิงดูกดดันพรรคพวกของเจ และให้ทั้งในและนอกราชสำนักเห็นชัด ว่าใครกันที่มีสิทธิ์ชิงตำแหน่งองค์รัฐทายาทนี้ องค์ชายร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติ แค่ต้องเปลี่ยนยาตามเวลา อย่าให้แผลขององค์ชายโดนน้ำหนา ข้าจดจำไว้แล้ว ขอบคุณหมอ ออกไปให้หมด ทีมก่อนอื่นไม่พูดถึงการลงโทษของเจ้านายพลเนียนที่มีผลงานรบอย่างโดดเด่น แต่เจแค่กลัวว่าเจ้าจะทำร้ายเขาจึงเป็นเช่นนี้ เจ้าสามารถโหดร้ายได้ขนาดนี้เชียวหรือ ข้าโหดร้าย เสด็จพี่ข้านี่แหละที่เป็นน้องชายร่วมสายเลือดเดียวกันกับเจ้า น้องชายแท้ๆข้าเกือบเสียชีวิต เจ้าไม่สนใจอาการบาดเจ็บของข้ากลับมาถามข้าทำไมต้องลงโทษคนร้าย การที่มีน้องชายอย่างเจ้านั่นคือความอัปยศวันที่เจ้ากลับมาที่วังไม่เคยทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้อาณาจักรอัคราเลยสักอย่าง เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะเปรียบเทียบกับนายพลเนียนที่มีผลงานรบอย่างโดดเด่น ยิ่งกว่านั้นคือเจ ที่แท้ในสายตาเสด็จพี่ ชีวิตของข้ายังไม่สำคัญเท่ากับคนนอก งั้นข้าอยากถามสักคำหากวันนี้เจถูกกลั่นแกล้ง เจ้าจะทำอย่างไร อย่าแกล้งทำเป็นน่าสงสารทีนเธอเห็นชัดๆว่าแค่ริษยาเจจึงตรงใจใช้ท่านนายพลเนียนไปหาเรื่อง เจน่าบริสุทธิ์มากเธอจะยอมเขาไม่ได้สักนิดเหรอ ข้าไม่ได้ไล่เขาออกจากวังไปครับ คือการอดทนต่อเขามากที่สุดแล้วครับ ช่วยส่งแขกไป ทีนเธอต้องรังแกเขาไม่ใช่เหรอ ทำไม แม้ว่าข้าพูดอีกจะมีประโยชน์อะไร อย่างไรก็ตามเธอจะแค่เข้าข้างอย่างเดียว น้องชายปลอมที่แกล้งทำเป็นนั้น ไม่ใช่เหรอ องค์หญิง องค์ชายของข้าต้องการพักผ่อน กรุณากลับไปเถอะ เจสะสมมานานหลายปี หลักฐานลึกแล้ว ไม่เพียงแต่ทำให้องค์หญิงหลงไหล ยิ่งไปกว่านั้นยังปลูกฝังพรรคพวกในกองทัพ แม้แต่ท่านนายพลเนียนที่เป็นข้าราชการเก่าแก่ยังกล้าเข้าข้างเขา ต้องการแย่งชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทต่อสู้คนเดียว สุดท้ายก็ไม่ไหว ช่วยเตรียมเกี้ยวไปหาเสด็จพ่อข้าจะขอโทษให้ท่านนายพลเนียน แต่ท่านไม่ใช่เพิ่งให้ฝ่าบาทลงโทษเขาเหรอทำไมถึงจะปล่อยเขาอีก การลงโทษคือการสร้างอำนาจ การปล่อยคือการให้ความกรุณา หลังจากเรื่องนี้ท่านนายพลเนียนต้องเห็นชัดแล้ว เจที่เย็นชาและไม่มีความกรุณาข้าให้ความช่วยเหลือในตอนนี้ ถ้าเขาเป็นคนฉลาดก็ควรจะเข้าใจใครถึงจะคู่ควรให้เขาสวามิภักดิ์เบี้ยบนเส้นทางแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทนี้เบี้ยสำคัญข้าต้องกำไว้ในมือ ท่านนายพลคุณออกไปได้แล้ว ออกไป แต่ฝ่าบาทไม่ใช่ตัดสินข้าแล้ว หรือ ว่ากันว่าคือองค์ชายใหญ่ที่หน้าฝ่าบาทขอโทษให้ท่าน องค์ชาย ท่านก่อนหน้านี้กับท่านนายพลที่สนามรบเคยมีเรื่องขัดแย้ง แม้ที่หน้าฝ่าบาท แต่ตามท่าทีที่เขามีต่อท่านก่อนหน้านี้ เกรงว่าไม่ใช่จะมาขอบคุณ ข้าขอบคุณองค์ชายอย่างยิ่งที่ช่วยชีวิต ข้ากับท่านนายพลมีเรื่องจะคุย คุณออกไปก่อน ค่ะ หากไม่ใช่องค์ชายที่หน้าฝ่าบาทขอโทษให้ข้าชีวิตของข้าเกรงว่าจะตายในคุก ท่านนายพลเป็นนายพลของอาณาจักรอัคราข้าไม่ต้องการเพราะท่านยืนผิดฝ่าย ติดตามผิดคนและทำลายชีวิต ท่านก่อนหน้านี้ช่วยเจต่อสู้กับข้าเรื่องนี้ข้าก็ไม่ลืม ข
ข้าสับสนเอง เจนั่นก่อนรับผิดชอบ บอกว่าจะปกป้องข้า หลังจากนั้นไม่ปรากฏตัว ในขณะที่องค์ชายท่าน ทั้งรู้จักการให้รางวัลและการลงโทษ และมีจิตใจกว้างขวาง จากนี้ไป ชีวิตของข้าคือขององค์ชายท่าน ติดตามเจจะถูกใช้เป็นแพะรับบาปและติดตามท่านนี้จึงมีทางรอด จึงมีผลงานจากการติดตามราชา ท่านนายพลลุกขึ้นเถิด ต่อไป รับใช้อาณาจักรอัครามากขึ้น ข้าก็จะไม่ทอดทิ้งท่าน อาณาจักรอัครามีงานราชการมากขึ้นทุกวัน ลูกก็อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อแบ่งเบาภาระของเสด็จพ่อ ดังนั้นขอได้โปรดอนุญาตเสด็จพ่อ ให้ลูกเข้าร่วมการประชุมสภา ฟังการอภิปรายเรื่องราชการ แต่เจ้าเพิ่งกลับมาที่วัง ไม่ค่อยเหมาะสมกับกฎเกณฑ์นะ ลูกรู้ว่า เจ้าชายที่เพิ่งกลับมาที่วังนี้ ไม่ควรขอให้เข้าร่วมฟังการเมือง แต่ลูกเห็นน้องชายก็มักจะไปร่วมประชุมสภากับเสด็จพ่อ เรียนรู้อะไรข้างๆ ในใจลูกนี้ก็ย่อมรู้สึกอิจฉาบ้าง ในฐานะที่เป็นเจ้าชายเหมือนกัน ลูกก็อยากเรียนให้เก่งเร็วๆ ก็ใช่ แม้ว่าเจ้าจะเพิ่งกลับมาที่วัง แต่เจ้าก็เป็นเจ้าชายอยู่ดี ควรจะเรียนรู้งานราชการ ในวันข้างหน้า ถึงจะช่วยเราแบ่งเบาภาระได้นะ พรุ่งนี้ก็ตามเราไปด้วยกัน ลูกขอบคุณเสด็จพ่อ ลูกจะตั้งใจเรียนอย่างแน่นอน พยายามช่วยเสด็จพ่อแก้ไขปัญหาให้เร็ว รอให้ร่างกายเจ้าแข็งแรงขึ้น ไปพบเสด็จแม่และเจ ให้เจนะ ขอโทษเจ้าอย่างดี อย่าทำตัวแข็งทื่ออยู่เสมอ ๆ ลูกจะทำตามที่เสด็จพ่อสั่ง ในที่ประชุมสภา เพียงแค่แสดงความสามารถออกมา ให้ข้าราชการทุกคนเข้าใจชัดเจน ว่าใครควรค่าแก่การติดตาม พวกเขาก็จะเข้ามาร่วมฝ่ายเอง ต่อไปนี้ ควรสร้างกำลังของตัวเองแล้ว เธอย่าร้องไห้อีกแล้วนะ เสด็จแม่ จะยอมให้เธอไปได้ยังไง อย่าร้องไห้อีก เจ เจ้ารู้ผิดหรือยัง เสด็จพ่อ ลูกรู้ผิดจริงๆแล้ว ลูกโง่เองไม่ควรให้เสด็จพี่ได้รับความอัปยศ ขอเสด็จพ่ออย่าไล่ลูกไปนะ ผิด ไม่ใช่แค่ร้องให้ก็จบ เสด็จพี่ของเจ้าบาดเจ็บทางร่างกาย ยิ่งบาดเจ็บทางใจ ไปขอโทษเสด็จพี่ของเจ้า เสด็จพ่อ เสด็จพี่ ขอโทษ เป็นเพราะลูกโง่ชั่วครู่ทำให้เสด็จพี่ได้รับความทุกข์ทั้งหมดเป็นความผิดของลูก คราวหน้าลูกจะไม่กล้าอีกแล้ว เสด็จพี่มีน้ำใจกว้างขวาง โปรดยกโทษให้ลูกสักครั้งเถอะ เมื่อเสด็จพ่อได้สั่งแล้ว ข้าก็ไม่ติดตามเอาเรื่องแล้วครับ หวังว่าเธอจะอยู่ในตำหนักวิจารณ์ต่อไป ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ระวังความหยิ่งโสดและความร้อนรน อยู่ให้ดี หากมีครั้งต่อไป ข้าในฐานะพี่ชาย ไม่รังเกียจที่จะใช้กฎของวังรัชทายาท สอนให้เจ้ารู้ตำแหน่งของตัวเอง ทินคนนี้ ไม่เพียงแต่แย่งวังของข้า ยังกล้าสอนข้าอีก ทิน รอให้ข้าหาโอกาสได้ จะทำให้เจ้าแหลกสลาย ทีน เจ้ยอมลดตัวมาขอโทษเธอขนาดนี้แล้ว เธอจะต้องดื้อดึงไม่ยอมปล่อยไปทำไม ผมไม่เห็นว่าน้องชายจะสำนึกผิดจริงๆเลย กลับเหมือนกับว่าในใจกำลังจดจำความอัปยศวันนี้ไว้ แล้วก็คำนวณไว้ว่าจะหาจุดผิดของผมได้ยังไง น้องชาย ไม่มีทางเป็นเช่นนั้นครับ น้องคราวนี้สำนึกผิดจริงๆครับ ต่อไปจะระมัดระวังคำพูดการกระทำรักษาหน้าที่ของตน หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เราก็อยู่กันดีๆ เพราะว่า เสด็จพ่อก็เหนื่อยกับราชการบ้านเมืองมากแล้ว เหนื่อยมากแล้ว พูดถึงราชการ พรุ่งนี้เข้าเฝ้าเช้า ทินก็ต้องไปด้วย ทินไม่ได้ฉลาดหลักแหลมเหมือนเจ และอีกอย่างเพิ่งกลับมาจากบ้านนอก
ก็ยังไม่เคยสัมผัสงานราชการเลย ให้ไปร่วมแบบนี้เลย จะไม่ดีไปหรือเปล่า ก็ใช่ ทิน ก็แค่ไอคนไม่รู้หนังสือที่คลานออกมาจากชุมชนแออัดแต่ว่าตัวหนังสือก็ยังอ่านไม่ครบ แล้วจะไปรู้เรื่องราชการได้ยังไงพาเขาไปที่ท้องพระโรงก็แค่ทำให้ข้าราชการหัวเราะเยาะทำลายหน้าตาของราชวงศ์ แต่ ลูกคิดว่าเสด็จแม่กับเสด็จพี่คิดมากไปแล้ว เสด็จพี่อยู่กับชาวบ้านมานานหลายปี ในด้านความเป็นอยู่ของประชาชนก็คงมีความเข้าใจดี อาจจะให้กับราชสำนักเสนอความคิดใหม่ มีเหตุผล ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พวกเจ้าทั้งสองตามเราไป ทิน สามารถจากน้องชายของเจ้าเรียนให้ดี ดูสิ นี่คือความแตกต่าง รีบขอบคุณเตสิ เสด็จพี่พูดถูก น้องชายอยู่ที่วังมานาน ได้ยินได้เห็น ความรู้และกลยุทธ์คงเหนือกว่าฉันมาก พรุ่งนี้เช้า ยังหวังว่าเจ้าให้ฉันได้เรียนรู้อีก ๆ เจ้าไม่ไปร่วมประชุมเช้า จะใช้ความโง่ของเจ้า เน้นความสามารถในการปกครองของฉัน รอจนถึงเวลาเจ้าแสดงความอับอายต่อหน้าขุนนางทั้งหมด เสด็จพ่อก็จะเห็นชัด ใครจึงจะเหมาะสมรับหน้าที่ของรัชทายาท เมืองเจียงโจวประสบภัยแล้งครั้งใหญ่ แผ่นดินแห้งผากเป็นพันลี้ ประชาชนเร่ร่อนหลายแสนคนหลั่งไหลไปยังเมืองรอบข้าง ท่านทั้งหลาย มีแผนดีอะไรบ้าง เจ ทิน เจ้าสองคนได้ฟังการบริหารราชการแล้ว ก็ลองพูดมาดูสิ เสด็จพ่อ ลูกคิดว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดตอนนี้ คือการป้องกันอย่างเข้มงวด ที่ทางผ่านสำคัญทุกแห่งตั้งสิ่งกีดขวาง ห้ามผู้ลี้ภัยหลั่งไหลเข้าเมืองหลวงอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขารวมตัวกันก่อความวุ่นวายทำลายความสงบเรียบร้อย หลังจากนั้น สั่งให้เมืองเจียงโจวเปิดคลังอาหารแจกจ่ายทำให้ประชาชนสงบใจ ในเวลาเดียวกัน ลูกยินดีนำคนในวังเซิ่นสิงทั้งหมด ลดอาหาร1 มื้อทุกวัน ประหยัดค่าใช้จ่าย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย แสดงให้เห็นว่าพระราชวงศ์กับประชาชน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน องค์ชายเจมีพระเมตตาและคุณธรรม แผนนี้มั่นคง ทั้งสามารถรักษาความสงบ และยังแสดงพระมหากรุณาธิการของพระราชวงศ์ จริงๆ แล้วเป็นแผนที่ดีที่สุดในตอนนี้ พระราชโอรสองค์ที่สอง แสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการบริหารราชการจริง ฉันยอมรับว่าคุณมีศิลปะการต่อสู้ดี แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นคนคิดง่ายๆ คนโง่ที่ร่างกายแข็งแรง ดูสิว่าคุณจะสู้กับฉันยังไง ถ้าเช่นนั้น ก็ทำตามวิธีของเจ ไม่ได้ ทิน คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เสด็จพ่อ การกระทำของน้องชาย คือการทำให้ปัญหาเลวร้ายลง คือการทำให้ปัญหาเลวร้ายลง ดูเหมือนองค์ชายใหญ่ไม่เข้าใจศิลปะในการปกครองประเทศจริงๆ วิธีขององค์ชายที่สองนั้นไร้ที่ติ ใช่แล้ว ๆ แน่นอนที่สุด ได้ยินมาว่าองค์ชายใหญ่พระองค์นี้ เพิ่งกลับมาจากชุมชนแออัด น่าจะอ่านหนังสือยังไม่คล่องด้วยซ้ำ ตอนนี้กลับมาสั่งสอนบ้านเมือง ถ้าการปกครองประเทศมันง่ายเหมือนการขอทาน พวกเราก็คงอ่านหนังสือเป็น10 ปีมาอย่างสูญเปล่า ไม่ใช่ยิ่งอ่านหนังสือมาก ยิ่งเข้าใจความทุกข์ของราษฎร กิจการของบ้านเมืองไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษ แต่เป็นผืนดินใต้เท้า เป็นความทุกข์ยากที่จับต้องได้ของราษฎร ทิน ถ้าอย่างนั้นเจ้าว่าอย่างไร การส่งทหารไปสกัดกั้นดูเหมือนจะรักษาความสงบ แต่ความจริงแล้วคือการขังประชาชนนับแสนที่สิ้นหวังและหิวโหยไว้ในมุมหนึ่ง หากเกิดความเปลี่ยนแปลง ไฟก็จะลุกลามในพริบตา ถึงตอนนั้นก็ต้องใช้ทหารมากขึ้นไปปราบปราม ความสูญเสียก็จะยิ่งมหาศาล นี่เป็นเหตุผลแรก ประการที่สองหากเมืองเจียงโจวมีอาหารเพียงพอ แล้วจะเกิดเรื่องราษฎรอพยพได้อย่างไร ลูกเคยได้ยินจากชาวบ้านว่า บัญชีคลังสินค้าของเมืองเจียงโจวดูสมบูรณ์ แต่ความจริง10 คลัง 9 คลังว่างเปล่า ถ้าเปิดคลังตอนนี้ ไม่เพียงแต่จะแจกจ่ายอาหารไม่ได้ ยังเป็นการเตือนศัตรูให้ระวังตัวอีก ท ทำให้พวกช่อราชบังหลวงทำลายหลักฐานทิ้งก่อนล่วงหน้าข้อ 3
ที่ในวังประหยัดค่าใช้จ่ายได้บ้าง เมื่อเทียบกับผู้ประสบภัยหลายแสนคน ก็เป็นแค่หยดน้ำในทะเลทราย ได้แค่ชื่อเสียงดีชั่วคราว แต่ไม่ช่วยแก้ปัญหาใด เสด็จพี่ สิ่งที่ท่านพูดมานี้ คนในราชสำนักก็รู้กันดีอยู่แล้ว แต่ท่านแค่ชี้ให้เห็นปัญหา แต่ไม่เสนอวิธีแก้ไข แล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะ หรือว่าต้องให้ผู้ประสบภัย ๆ รอต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วใช่เลย ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่เลย คิดจะหลอกเสด็จพ่ออีกแล้ว ข้าไม่เชื่อว่าท่านจะมี วิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าของข้า ถูกต้อง ปัญหาเหล่านี้ใครจะไม่รู้สำคัญคือต้องแก้ปัญหาให้ได้ แค่พูดอย่างเดียวไม่ทำจะมีประโยชน์อะไร เสด็จพ่อ นี่คือวิธีที่ดีที่สุด ที่ลูกคิดได้ในตอนนี้เพื่อปลอบโยนผู้ลี้ภัย ดูเหมือนเสด็จพี่จะเฉลียวฉลาดกว่า มีวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้หรือ ทิน เมื่อเจ้าได้ชี้ให้เห็นปัญหาต่างๆ เหล่านี้ คงมีแผนการอยู่ในใจแล้วสินะ พูดมาเถอะ แน่นอน ลูกมี2 กลยุทธ์ บอกมาสิ แผนที่ดีที่สุดคือใช้การทำงานแทนการให้ความช่วยเหลือ รีบรับสมัครผู้ลี้ภัยที่แข็งแรง โดยราชสำนักส่งช่างฝีมือไปสอน สร้างระบบชลประทาน ขุดบ่อน้ำลึก ปรับปรุงถนนหลวง ทุกวันด้วยข้าวสาร หรือจ่ายเป็นค่าจ้าง ดังนั้นผู้ลี้ภัยจึงมีชีวิตรอด ราชสำนักก็ได้โครงการ และยังสามารถสำหรับอนาคตวางหลักฐานการป้องกันภัยพิบัติ แผนรอง เกณฑ์แรงงานจากประชาชนทั้งหมด ขอให้กรมคลังคำนวณทันที ข้าวสารที่เก็บไว้ของจังหวัดรอบข้างที่อุดมสมบูรณ์ โดยราชสำนักออกทุน ด้วยราคาที่สูงกว่าราคาตลาดเล็กน้อย ไปซื้อข้าวสาร แทนที่จะเกณฑ์โดยบังคับ ดังนั้นพ่อค้าจึงมีกำไร จะรีบขนส่งข้าวสาร แหล่งข้าวสารก็จะเพียงพอโดยธรรมชาติ และไม่ทำลายชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในแต่ละพื้นที่ แน่นอน ใช้การทำงานแทนการให้ความช่วยเหลือ เปลี่ยนผู้ประสบภัยเป็นแรงงาน ไม่เพียงแต่แก้ปัญหาการตั้งถิ่นฐาน ยังทำให้ประชาชนมีชีวิต การจัดสรรทั่วประเทศ ยังคำนึงถึงแหล่งข้าวสารและชีวิตความเป็นอยู่ คิดมาอย่างรอบคอบ ใช่แผน2 อย่างขององค์ชายใหญ่นั้นดีมาก ทั้งแก้ปัญหาปัจจุบัน และคำนึงถึงอนาคต จริง ๆ แล้วเป็นความคิดที่รอบคอบเพื่อประเทศ ดี ดีจริง ๆสำหรับการใช้การทำงานแทนการให้ความช่วยเหลือ ดีจริง ๆสำหรับการจัดสรรทั่วประเทศ ทิน เราไม่คิดว่าคุณจะมีความรู้ด้านการปกครองประชาชน ไม่คิดว่าจะมีความรู้ลึกซึ้งเช่นนี้ เจนะ ในอนาคตต้องเรียนจากเสด็จพี่เรียนรู้อีกมากนะจำไว้ให้สนใจชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากๆอย่าจำกัดอยู่แค่งานผิวเผิน ครับ น่าเกลียด แทบไม่เชื่อว่าคุณคนบ้านนอกนี้ได้หน้าได้ตา ดูเหมือนคุณสำหรับการเข้าเฝ้าเช้านี้เตรียมตัวมาอย่างดี พระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้า มีเรื่องสำคัญจะกราบทูล ภัยแล้งอาหารที่เจียงโจวยังไม่คลี่คลาย ไม่ใช่เพียงเพราะภัยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้น เพราะข้าราชการทุจริตในท้องถิ่นที่กำลังก่อกวนอยู่เสบียงอาหารที่คนกินเปลี่ยนเป็นรำข้าว รำข้าว นั่นคืออาหารหยาบสำหรับสัตว์ พวกเขากล้าที่จะเอามาหลอกลวงผู้ประสบภัย นี่ไม่ใช่การทุจริต แท้จริงแล้วคือการฆ่าคนอย่างไม่แยแส น่าอับอายที่สุด พวกเขากล้าที่จะทำเรื่องไร้สาระเช่นนี้ ไร้ซึ่งความเมตตา วางศักดิ์ศรีของประชาชนไว้ที่ไหน น่าเกลียดมาก เสด็จพ่อ หากไม่จัดการเรื่องนี้ เกรงว่าจะทำให้ใจของประชาชนทั่วประเทศเย็นชา ลูกขอ ส่งข้าหลวงตรวจราชการทันที พร้อมดาบซางฟางเดินทางไปยังเจียงโจวตรวจสอบข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างละเอียด เมื่อตรวจสอบพบความจริง ตัดหัวทันทีโดยไม่มีการอภัยโทษ มีเพียงวิธีนี้จึงจะสามารถทำให้เป็นตัวอย่างได้ ปลอบโยนใจประชาชน ถูกต้อง ข้าราชการทุจริตเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะระงับความโกรธของประชาชน ลงโทษด้วยการประหารชีวิต ประกาศให้ทั่วโลกรู้ ลงโทษข้าราชการทุจริตอย่างหนัก นี่คือสิ่งที่ฉันอยู่ในวัง10 กว่าปี ความสามารถที่ได้จากการเห็นและได้ยิน เข้าใจกฎเกณฑ์ในศาล รู้วิธีใช้สถานการณ์สร้างอำนาจ เป็นครอบครัวประชาชนระดับล่างเช่นคุณ คนชั้นต่ำที่เกิดมาไม่มีวันเรียนรู้ได้ คุณมีอะไรมาเปรียบเทียบกับฉัน ดี ประกาศคำสั่งของเรา ส่งข้าหลวงเจียงโจวทันที เดินทางไปยังเจียงโจว ข้าราชการทุจริตนี้จับไม่ได้ ทิน เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะ ท่านจะปล่อยปละเลยให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้ได้อย่างไร เสด็จพี่ เจ้ากล้ามากจริง
เจ้ากล้าสมคบคิดกับพวกขุนนางทุจริตได้ยังไง ปกป้องขุนนางทุจริต การแลกเปลี่ยนข้าวของขุนนางทุจริต เป็นความผิดอาญาถึงตาย เขากลับบอกว่าไม่จับ เรื่องนี้ถ้าแพร่ออกไป ราษฎรจะไม่ด่าว่าราชสำนักได้ยังไง ปล่อยปละเลยการทุจริต ไม่รู้ว่าองค์ชายใหญ่คิดอะไรอยู่ กฎหมายจะยอมให้ล้อเล่นได้อย่างไร การกระทำนี้ มันขัดกับหลักเหตุผลอย่างแท้จริง มีแต่จะนำมาซึ่งความโกรธแค้นของประชาชน อย่างไรเสียองค์ชายใหญ่ ก็เพิ่งกลับมาจากชุมชนแออัด นิสัยเลวทรามในตัว จะเปลี่ยนได้ง่ายๆที่ไหน คงจะทัศนคติผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว ทิน เจ้าต้องให้เรามีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล มิฉะนั้น ถ้าเจ้าอธิบายเหตุผลไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงขุนนางทั้งราชสำนักนี้จะไม่ยอมรับ แม้แต่เราก็ไม่อาจปล่อยปละเลย ให้เจ้ากล่าววาจาทรงเดชได้ ลูกที่พูดเช่นนี้ เพราะข้าว1 กิโลกรัมนี้ถูกแลกเป็นรำข้าว3 กิโลกรัม นั่นก็เท่ากับเดิมทีสามารถเลี้ยงคนได้1 คน ตอนนี้สามารถเลี้ยงคนได้3 คน เมื่อเทียบกับชีวิตแล้วการต้องอดทนต่อความอัปยศเล็กน้อย ถือว่าอะไรกันรำข้าวเป็นอาหารสัตว์ ไม่ใช่ให้คนกิน ท่านจะไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีของประชาชนเลยได้อย่างไร ผู้ประสบภัยพิบัติยังถือว่าเป็นมนุษย์อยู่ไหม เจ้าว่าอะไรนะ องค์ชายใหญ่จะพูดเช่นนี้ได้อย่างไรคำพูดที่ไร้มนุษยธรรม เป็นความโชคร้ายของประเทศ อาณาจักรอัคราของเรา กลับมีผู้ที่มองประชาชนเหมือนย่าฟางอย่างองค์ชาย ราชวงศ์มีธรรมเนียมรักประชาชนเหมือนลูก องค์ชายใหญ่กลับดี แม้แต่ประชาชนก็ไม่ใส่ใจ นี่สมควรจะเป็นองค์ชายหรือ เสด็จพี่ ผู้ประสบภัยก็เป็นประชาชนของอาณาจักรอัคราจะยอมให้ท่านดูแคลนเช่นนี้ได้อย่างไร เสด็จพ่อ ประชาชนเป็นหลักฐานของอาณาจักรอัคราและก็เป็นประชาชนของพระองค์ เพราะเหตุนี้ยิ่งควรลงโทษข้าราชการทุจริตอย่างหนักคืนข้าวสารให้พวกเขา คืนศักดิ์ศรีให้พวกเขา ถูกต้อง องค์ชายเฉินพูดถูกต้อง ลงโทษข้าราชการทุจริตอย่างหนักคืนศักดิ์ศรีให้ประชาชน ลงโทษข้าราชการทุจริตอย่างหนัก คืนศักดิ์ศรีให้ประชาชน ลงโทษข้าราชการทุจริตอย่างหนัก คืนศักดิ์ศรีให้ประชาชน คุณคนนี้พูดแต่คำพูดที่ไม่มีใครเข้าใจ ข้าพเจ้ามีอำนาจแล้ว คุณสู้ข้าพเจ้าไม่ได้แน่นอน พวกท่านบอกว่าข้าพเจ้าไร้มนุษยธรรม บอกว่าข้าพเจ้าดูแคลนประชาชน งั้นข้าพเจ้าอยากถาม ท่านข้าราชการที่อยู่ที่นี่ มีใครเคยไปยังพื้นที่ภัยพิบัติด้วยตนเอง คือพวกท่านที่อยู่อย่างสงบในเมืองหลวง พูดแต่เรื่องใหญ่โต พูดแต่ในรายงานราชการข้าราชการ หรือคุณอยู่แต่ในวังตั้งแต่เด็ก กินดีอยู่ดี แม้แต่ความหิวก็ไม่รู้จัก เป็นองค์ชายแบบไหน ถ้าคุณเคยไปยังพื้นที่ภัยพิบัติจริงๆ แล้วคุณก็จะรู้ ไม่ว่าทางราชการจะจัดสรรเงินช่วยเหลือมาเท่าไหร่ อาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ไม่เคยพอ ถ้าไม่หาวิธีปรับเปลี่ยน แล้วผู้ประสบภัยที่เจียงโจวที่คุณเห็น ก็จะเห็นเป็นกองกระดูกขาว ก็ขอให้ทางราชการจัดสรรอาหารเพิ่มอีก เสด็จพ่อจะไม่ยอมเพิกเฉยแน่นอน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสงครามไม่เคยหยุด คุณจริงๆ คิดว่าคลังหลวงมีมากอย่างที่คุณจินตนาการ ร่ำรวยขนาดนั้นหรือ แต่ทางราชการจัดสรรเงินและอาหารช่วยเหลือไปแล้วชัดเจน ข้าพเจ้าได้ตรวจสอบบัญชีของเจียงโจวเงินเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้จ่ายสำหรับประชาชนเลย ทั้งหมดเข้าไปอยู่ในมือของเจ้าของเจ้า คุณจะพูดแทนคนแบบนี้ได้อย่างไร ใช่แล้ว คนกลุ่มนี้ไม่รู้เลย สถานการณ์ภัยพิบัติในตอนนี้เป็นอย่างไร แต่กลับต้องการจัดการกับข้าราชการทุจริต จะนำมาซึ่งผลร้ายแรงแค่ไหน อย่างไร เสด็จพี่รู้ตัวว่าตนไม่มีเหตุผล ไม่พูดแล้ว แม้ว่าจะเข้าไปในกระเป๋าของเขา แต่นั่นก็เป็นความสามารถของเขา ทางราชการจัดสรรเงินมา เขาทำให้มีมากขึ้น ด้วยเงินทุจริตเหล่านั้น ซื้อแกลบเพิ่มมากขึ้น ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมากขึ้น ทำให้ผู้ประสบภัยมีชีวิตอยู่ได้อีกหลายวัน ถ้าไม่มีเขา แล้วกองกระดูกขาวที่เจียงโจวตอนนี้ จะมีมากขึ้นเท่านั้น ขำขัน คุณจะลืมตา พูดโกหกได้อย่างไร ยังบอกว่าการทุจริตคือการช่วยเหลือประชาชน ใช่แล้วสองสิ่งนี้ไม่ควรสับสน การทุจริตจะมีเหตุผลได้อย่างไร ใช่แล้ว ช่วยเหลือประชาชนต้องช่วยข้าราชการก่อน แล้วจะช่วยเหลือประชาชนอะไรอีก เลวไหล นี่คือความจริง ผู้ประสบภัยนับล้านเหล่านี้ ใครจะแจกจ่ายเงินและอาหารช่วยเหลือให้พวกเขา คุณแจกหรือฉันแจก ก็ยังต้องพึ่งพาข้าราชการทั้งใหญ่และเล็ก ถ้าไม่เลี้ยงพวกเขาให้อิ่ม พ
วกเขาจะรับใช้ประเทศได้อย่างไร ความเชื่อผิดๆที่โบราณที่สุด การทุจริตและรับสินบนยังสามารถถูกคุณอธิบายให้มีเหตุผลได้อีก ในสายตาคุณยังมีกฎหมายของราชสำนักอยู่หรือไม่ ขอเสด็จพ่อทรงวินิจฉัยให้กระจ่าง เสด็จพ่อ ลูกคิดว่าควรปล่อยผ่านไปก่อนข้าราชการทุจริตที่แท้เจ้าคนนั้น เพราะว่าตอนนี้นี่คือแผนการที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ภัยพิบัติได้ ไม่ถูกต้องนะทินทำไมคุณถึงรู้จักท่านนั้นข้าราชการทุจริตแท้เจ้า เพราะว่าฉันเติบโตขึ้นที่เจียงโจวในที่สกปรกและวุ่นวายที่สุดแม้แต่การได้กินอิ่ม1 มื้อก็เป็นความหวังอันไกลเติบโตขึ้นในชุมชนแออัดตำแหน่งข้าราชการเขียนอย่างไรมีปาก2 ปากบนล่างต้องให้ปากบนอิ่มก่อนถึงจะให้ปากล่างอิ่มได้ฉันบอกคุณนะฉันเห็นมาขนาดไหนที่ชนชั้นล่างความจริงที่โหดร้ายไม่ใช่แบบคุณที่ตั้งแต่เด็กเจ้าชายที่สุขสบายจะเข้าใจได้การจัดการความทุกข์ยากของประชาชนคุณคิดว่าจับข้าราชการทุจริตสัก2-3 คนก็จบเรื่องแล้วแต่นี่ยังคงเป็นการยอมรับวัฒนธรรมการทุจริตนะ คุณนี่ไร้ความกลัวไร้ความเคารพไร้กฎหมายไร้ฝานี่คือการไม่เกรงกลัวและไม่เคารพไร้กฎหมายและฟ้าดินตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันมีข้าราชการที่ซื่อสัตย์กี่คนมีข้าราชการที่ทุจริตกี่คนข้าราชการที่ซื่อสัตย์นั้นหายากเหมือนขนหงส์และเขายูนิคอร์นข้าราชการที่ทุจริตนั้นมากมายเหมือนทรายในแม่น้ำห่วงโหใช่แล้วลูกคิดว่ามนุษย์ไม่ใช่ผู้วิเศษล้วนมีความโลภโกรธกลัวและหยิ่งโสนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ลูกคิดว่าข้าราชการทั้งใหญ่และเล็กที่อยู่ที่นี่ในใจคงซ่อนเรื่องราวไม่น้อยแต่ลูกไม่ได้ยอมให้ทำตามใจขอแค่พวกเขายึดมั่นในหลักการพื้นฐานที่สุดไม่ทรยศต่อประเทศไม่ทำร้ายประชาชนไม่ทำความชั่วที่สั่นคลอนรากฐานของอาณาจักรอัคราเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้สามารถเข้าใจได้เพราะท้ายที่สุดแล้ววิธีเป็นข้าราชการไม่ใช่การจับจ้องที่เรื่องใหญ่และเล็กไม่ปล่อยแต่ดูว่าใครสามารถทุ่มเทให้ประเทศได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ประชาชนแต่ทินหรือว่าข้าราชการทุจริตเหล่านั้นไม่ควรถูกจับหรือหากไม่จับในอนาคตกฎหมายของราชสำนักใครจะยังใส่ใจแน่นอนต้องจับเพียงแต่ไม่ใช่ตอนนี้จับในช่วงวิกฤตตอนนี้ผู้ประสบภัยนับหมื่นกำลังรอคอยความช่วยเหลือนำพวกที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตจับข้าราชการทั้งหมดใครจะมาควันตรวจสอบคลังอาหารใครจะมาบัญชาการทหารใครจะนำแกลบและรำเหล่านั้นมอบให้ผู้ประสบภัยเสด็จพ่อเจียงโจวมีงูกับหนูอยู่ร่วมรังหากจับหมดเลยเพียงแต่กลัวว่าคนที่สามารถทำงานให้อาณาจักรอัคราได้มีน้อยมากมีน้อยมากแต่ก็ไม่ควรปล่อยปละเลยตลอดไปนะใช่แล้วห้ามปล่อยปละเลยเด็ดขาดนี่เป็นการปกป้องข้าราชการทุจริตนะห้ามปล่อยปละเลยข้าราชการทุจริตเด็ดขาดไม่ใช่การปล่อยปละเลยแต่เป็นเรื่องของเวลารอให้ภัยพิบัติครั้งนี้ผ่านไปผู้ลี้ภัยจัดสรรที่อยู่แล้วระบบชลประทานสร้างเสร็จถึงตอนนั้นค่อยตรวจสอบบัญชีที่ควรยึดทรัพย์ก็ยึดทรัพย์ที่ควรเนรเทศก็เนรเทศไม่ปล่อยให้รอดไปสักคนแต่ตอนนี้ให้ข้าราชการทุจริตเหล่านี้ก่อนทำหน้าที่เป็นข้าราชการทำงานสักครั้งแต่เราต้องช่วยคนเป็นก็ต้องใช้คนที่ทำงานได้แม้ว่าพวกเขาจะมีใจส่วนตัวควรช่วยคนเป็นก่อนแล้วค่อยจัดการข้าราชการทินนั่นต้องรอถึงเมื่อไหร่รอให้ผู้ลี้ภัยกลุ่มแรกที่ทำงานแทนการรับความช่วยเหลือเริ่มสร้างคลองน้ำรอให้เรือขนส่งอาหารมาถึงท่าเรือเจียงโจวรอให้ผู้ประสบภัยเหล่านั้นได้รับอาหารประจำวันที่มั่นคงรอให้ช่วงเวลาวิกฤตผ่านไปแล้วค่อยให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไปตรวจสอบและต้องตรวจสอบอย่างหนักให้ข้าราชการที่ทุจริตและรับสินบนเหล่านั้นไม่มีใครรอดไปได้ดีพูดได้ดีการต่อต้านการทุจริตเป็นปัญหาทางประวัติศาสตร์ที่ยากลำบากมาตลอดการผูกขาดอำนาจก่อให้เกิดการทุจริตจุดอ่อนของมนุษย์เร่งให้เกิดความโลภช่องโหว่ของระบบที่เปิดโอกาสให้ทุจริตเรื่องเหล่านี้เร่งรีบไม่ได้ค่อยๆจัดการให้เรียบร้อยกำจัดออกไปทีละคนแต่ตอนนี้ภัยพิบัติรุนแรงเหมือนไฟ
ชีวิตประชาชนแขวนอยู่บนเส้นได้ รักษาชีวิตคนให้ได้ก่อนแล้วค่อยพูดถึงการบริหารราชการ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใช่แล้วใช่แล้ว พระองค์ตรัสได้ถูกต้องที่สุด องค์ชายหลินก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเช่นกัน การจับฆ่าราชการทุจริตสำคัญแน่นอน แต่ถ้าเพราะการจับฆ่าราชการทุจริตแล้วทำให้การช่วยเหลือภัยพิบัติล่าช้า ผู้ประสบภัยจะไม่มีทางรอด นั่นถึงจะเป็นเรื่องสลับต้นปลาย องค์ชายหลินแยกแยะความสำคัญได้ ทรงพระปรีชาสามารถอย่างแท้จริง องค์ชายหลินทรงพระปรีชาสามารถ ทิน ก่อนหน้านี้เสด็จพ่อเข้าใจผิดในตัวลูกแล้ว คิดไม่ถึงลูกกลับคิดได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเสียอีก เจ ไม่ใช่เสด็จพี่จะมาเรียนจากลูก กลับเป็นว่าลูกควรจะเรียนจากเสด็จพี่เรียนให้มากๆ เรียนวิธีที่เขายึดประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง เสด็จพ่อ ลูกเห็นแค่ภาพลักษณ์ของการลงโทษคนทุจริต แต่ไม่เท่าเสด็จพี่ที่มองทะลุถึงแก่นแท้ของการช่วยประชาชน จริงๆแล้วควรเรียนจากเสด็จพี่ให้ดี รู้ไหมว่าลูกแพ้ตรงไหน ลูกยังไม่เคยรู้รสความหิว เลยไม่เคยสัมผัส แต่ฉันต้องเหยียบศพผู้หิวโหยนับไม่ถ้วน ถึงจะรอดชีวิตมาถึงทุกวันนี้ ท่านทั้งหลายยังมีเรื่องจะทูลอีกไหม เมื่อไม่มีเรื่องทูล ถ้างั้นวันนี้ รายงาน รายงาน ประเทศหมาป่าทางเหนือเคลื่อนทัพ100,000 มาที่ชายแดน เรียกร้องทองคำ10,000 ตำลึงจากเรา ผ้าไหม50,000 ผืน ข้าวสาร300,000 ถัง และเมือง2 เมืองทางเหนือนั้น จึงจะยอมถอนทัพ มิฉะนั้นอะไร มิฉะนั้นจะเหยียบย่ำชายแดนอาณาจักรอัคราของเราให้ราบ และบุกตรงสู่เมืองหลวง นี่มันอะไรกัน กลับมาเอาเปรียบอาณาจักรอัคราของเราตอนที่อ่อนแอ ฉวยโอกาสยามวิกฤต คิดว่าอาณาจักรอัคราของเราดีๆนี่เองหรือ เกินไปแล้ว เคราะห์ซ้ำกรรมซัดปัญหาภายในยังไม่สงบ ภายนอกก็มาถึง นี่จะทำอย่างไรดี คลังหลวงว่างเปล่า ภัยพิบัติรุนแรงเหมือนไฟ หากตอนนี้เปิดสงครามกับประเทศหมาป่า ผลลัพธ์น่ากลัวจนคิดไม่ถึง ท่านทั้งหลาย ประเทศหมาป่าทำร้ายเราจนเกินไป จะสู้หรือจะยอม เสด็จพ่อห้ามไม่ยอมตามโดยเด็ดขาด ประเทศหมาป่าโลภไม่รู้จักพอ หากครั้งนี้เรายอม จะต้องคิดว่าอาณาจักรอัคราของเราอ่อนแอและเอาเปรียบได้ ต่อมาจะรุกคืบเข้ามาอีก แม้อาณาจักรอัคราของเราจะเผชิญภัยธรรมชาติ แต่ศักดิ์ศรีของชาติต้องไม่สูญเสีย ควรรวบรวมทหารชายแดนทันที เพื่อตอบโต้ให้พวกเขารู้ว่าอาณาจักรอัคราของเราอำนาจอันยิ่งใหญ่ พระองค์ท่านพระราชโอรสองค์ที่2พูดถูกต้องที่สุด ทหารชายแดนของเราจะกลัวประเทศหมาป่าเล็กๆนั้นได้อย่างไร ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะตายเพื่อชาติ ประเทศหมาป่าเล็กๆทำร้ายเราจนเกินไป ข้าพเจ้าก็ยอมตายในสงครามเพื่อชาติ คุณที่เติบโตมาจากชนชั้นล่าง มีความเข้าใจในชีวิตประชาชนบ้าง แต่ในด้านการทหารและการทูตคุณไม่เก่งเท่าฉัน ทินเธอคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แผนของน้องชาย ผิวเผินดูเหมือนรักษาไว้ได้ ศักดิ์ศรีของชาติ แต่จริง ๆ แล้วคือผลักดันชาติเข้าไปในห้วงเหวที่ไม่มีวันฟื้น ห้ามสู้โดยเด็ดขาด ไม่สู้ หรือว่าจะต้องยกดินแดนและชดใช้ค่าเสียหาย ยอมแพ้อย่างน่าอดสูจะไม่สู้ได้อย่างไร จะยอมมองดูเฉยๆได้อย่างไร ประเทศหมาป่าเล็กๆย่ำยีแม่น้ำและภูเขาของเราทำให้เกียรติภูมิของอาณาจักรอัคราเสื่อมเสียหรือ ข้าพเจ้าเคยคิดว่าองค์ชายใหญ่เป็นผู้มีใจกล้าหาญไม่คิดว่าจะเป็น คนขี้ขลาดที่กลัวการสู้รบเหมือนกลัวเสือ น่าอับอายให้อาณาจักรอัคราจริงๆ สุดท้ายก็คือเคยชินกับชีวิตที่สบาย เกรงว่าองค์ชายใหญ่เพื่อรักษาความร่ำรวยของตัวเอง ไม่สนใจเลยหน้าตาของราชวงศ์แล้วสินะ ท่านแม่ทัพในกองทั้งหลายมีความจงรักภักดีและกล้าหาญน่าชมเชย ดังนั้นข้าพเจ้าถาม หากเปิดศึกเสบียงกะรังจากไหน จากเจียงโจวที่เต็มไปด้วยคนอดตายหรือจากที่นี่ที่ต้องซื้อเสบียงเพื่อบรรเทาทุกข์จากคลังหลวง นอกจากนี้กองทหารม้าของประเทศหมาป่าไปมาว่องไวเหมือนลม หากพวกเขาหลบเลี่ยงการเผชิญหน้า ว่ากวนรบกวนชายแดนที่ยาวเหยียดของเราทำให้กองทัพของเราเหนื่อยล้า แล้วจะทำอย่างไร ป
ประเทศหมาป่าได้เคลื่อนกำลังทหารมาถึงชายแดนแล้ว เอามีดมาวางที่คอเราแล้ว ถ้าอย่างนั้นตามความเห็นของคุณ หรือว่าจะต้องยืนดูเฉยๆ ประเทศหมาป่ามารังแกเราที่หน้าบ้าน แต่เรากลับต้องทนอยู่อย่างเงียบๆ ปล่อยให้พวกเขาเรียกร้องตามใจ คุณยังมีความกล้าหาญสักนิดไหม ความกล้าหาญไม่ใช่การอวดดีชั่วคราว แต่เป็นการรับผิดชอบต่อทหารนับล้านทั่วโลก และชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ตอนนี้ถ้าเปิดสงครามตรงกับความต้องการของประเทศหมาป่า พวกเขาอยากให้เราปัญหาภายในและภายนอกประตูขึ้นพร้อมกัน เมื่อนั้น การรบที่แนวหน้าตึงเครียดผู้ลี้ภัยในพื้นที่หลังควบคุมไม่ได้ อาณาจักรอัคราจะตกอยู่ในอันตรายจริงๆ ทินตามความเห็นของคุณ ควรทำอย่างไร หรือว่าจะต้องยอมรับการขู่กันโชคของพวกเขา แน่นอนว่าไม่ใช่การยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไข การกระทำของประเทศหมาป่านี้ โดยพื้นฐานคือการฉวยโอกาสปล้นสะดม นี่ไม่ใช่ความตั้งใจที่จะเปิดสงครามเต็มรูปแบบเลย การกระทำของลูกอยู่ที่การถ่วงเวลาและการข่มขวัญ ข้อแรก ส่งนักเจรจาที่เก่งกาจของราชวงศ์เราไปเจรจา ต้องอธิบายให้พวกเขาฟังให้ชัด แม้อาณาจักรอัคราจะประสบภัยพิบัติ แต่หลักฐานยังไม่สั่นคลอน ไม่ใช่ว่าเราจะทำสงครามไม่ได้ เราอาจจะให้ของขวัญเล็กน้อย เช่นผ้าไหมและใบชาเพื่อแสดงไมตรี แต่ข้อเรียกร้องหลักจะต้องไม่ยอมผ่อนปรนเด็ดขาด เจรจาให้ยืดเยื้อออกไป เพื่อให้เรามีเวลาปรับสถานการณ์ภัยพิบัติภายในให้มั่นคงถ่วงเวลาเอาไว้ แล้วข้อ 2 ล่ะ ข้อ คือขู่สั่งแม่ทัพที่ชายแดนเหนือ ให้ทำทีเหมือนกำลังเพิ่มกำลังพล ปักธงทิวมากมาย กลางคืนเพิ่มเตาหุงข้าว กลางวันให้ควันไฟฟุ้ง สร้างภาพลวงว่ากองทัพใหญ่กำลังบุกมา และปล่อยข่าวออกไปว่า เราได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรเยลี่แล้ว จะโจมตีอาณาจักรหมาป่าจาก2 ด้าน ให้พวกเขากลัวใจไม่กล้าทำอะไร ยอดเยี่ยม 2 แผนขององค์ชายใหญ่แม้จะไม่เอ่ยถึงสงคราม แต่ทุกจุดล้วนแฝงการรุก เปลี่ยนจากตั้งรับเป็นรุก ใช่แล้วใช่แล้ว ดี แผนถ่วงและขู่ที่เยี่ยมยอด ทิน เจ้าไม่เพียงเข้าใจความทุกข์ของราษฎร ยังเชี่ยวชาญในกลศึกและกลยุทธ์ รู้จักใช้กลลวงและความจริง 2 กลยุทธ์นี้ไม่เพียงแต่รักษาเกียรติภูมิของชาติ ยังหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้าตรงๆ ยิ่งกว่านั้นยังช่วยขจัดปัญหาในประเทศของเรา และได้เวลาอันมีค่ามา นี่คือกลยุทธ์ชั้นเลิศ ใช่แล้ว ดูเหมือนองค์ชายใหญ่จะมองการไกลกว่า องค์ชายที่ 2 อีกนะ พระองค์ทรงพระปรีชาญาณ องค์ชายทินก็ทรงวางแผนอย่างลึกซึ้ง ข้าพระองค์ทั้งหลายนับถือยิ่ง ร่างพระราชโองการทันที ให้ทำตามแผนขององค์ชายใหญ่ ให้อัครมหาบดีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม คัดเลือกทูตทันที วางแผนโดยละเอียด กิจการทหารชายแดนเหนือ ให้ดำเนินการตามแผนขององค์ชายใหญ่ องค์ชายทินทรงปรีชาญาณ การต่อสู้ทางการทูตไม่เคยเป็นแค่เรื่องง่ายๆ ระหว่างสงครามกับสันติภาพ แต่เป็นการแข่งขันที่รวมพลังของชาติและกลยุทธ์เข้าด้วยกัน ความกล้าหาญแบบคนโง่เขลา มีแต่จะนำพาประเทศสู่หายนะ องค์ชายโปรดหยุดสักครู่ องค์ชาย ความเห็นของพระองค์ต่อเรื่องราชการเมื่อครู่ ช่างมองการไกลและลึกซึ้งจริงๆทำให้ข้าพระองค์รู้สึกกระจ่างแจ้งขึ้นมาเลย ต่อไปในที่ประชุม หวังว่าองค์ชายจะได้โปรดชี้แนะข้าพระองค์ด้วย ใช่แล้วใช่แล้ว มุมมองช่างโดดเด่น องค์ชาย นี่คือชาใหม่ที่ข้าพระองค์ให้คนไปหามาจากทางใต้ หากพระองค์ไม่รังเกียจ ก็โปรดเก็บไว้ลองชิม ลองชิมดู ทุกท่านอย่าได้หัวเราะเยาะสิ่งที่ข้าพูดไปเมื่อครู่ก็แค่ทำหน้าที่ขององค์ชายให้ดีที่สุด ยังไม่ถึงขั้นชี้แนะอะไร หากท่านทุกคนปรารถนาจะรับใช้อาณาจักรอัคราจริงๆก็จงเสนอแนวนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในที่ประชุมวันหน้า นั่นแหละคือการสนับสนุนที่ดีที่สุดต่อข้าและเสด็จพ่อ องค์ชาย เมื่อครู่ข้าพระองค์ช่างตาบอดจริงๆถึงได้คิดอย่างงี่เง่าไปว่า องค์ชายมาจากชนบทไม่เข้าใจเรื่องราชการข้าพระองค์ช่างโง่เขลาจริงๆหวังว่าองค์ชายจะได้โปรดเมตตาอย่าได้ถือสากับคนสายตาสั้นอย่างข้าพระองค์เลยข้าไม่ถือโทษคนที่พูดผิดแต่จะไม่ยอมรับคนที่ทำผิดท่านทั้งหลายจงทุ่มเทจิตใจให้กับการรับใช้ประเทศชาติเถิดองค์ชายมีจิตใจกว้างขวางข้าพระองค์ขอถวายบังคมลาก่อนข้าพระองค์ขอถวายบังคมลา องค์ชาย การแสดงของพระองค์ในที่ประชุมวันนี้ฝ่าบาททรงดีพระทัยมาก เมื่อครู่ตอนเสด็จกลับห้องทรงงานยังตรัสกับข้าพระองค์เลย
ตรัสว่าพระองค์คือองค์ชายที่ช่วยแบ่งเบาพระราชภาระได้ดีที่สุด หลังจากผ่านการเผชิญหน้ามาหลายครั้ง ชื่อเสียงของข้าในหมู่ขุนนางก็สูงลิ่วเกินเจไปแล้ว แม้แต่ความไว้วางใจจากเสด็จพ่อก็โอนเอียงมาทางข้าตำแหน่งองค์รัชทายาทเหลืออีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นข้าก็แค่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้อาณาจักรอัคราเท่านั้น จิตใจเมตตาขององค์ชายข้าเห็นมาทั้งหมดแล้ว แต่เมื่อกี้ตอนที่องค์ชายเจเดินจากไป สีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะ ท่านยังต้องระวังให้มากนะ สีหน้าของเขาดีหรือไม่ดี เกี่ยวอะไรกับข้านี่ตอนแรกข้าคิดว่าเขาประพฤติตัวดีถอนตัวจากวังรัชทายาทไม่แข่งขันเพื่อความโปรดปรานอีกข้าจะไม่เอาเรื่องเขาแย่งชิงชีวิตของข้าไป แต่เขากลับไม่รู้จักดีชั่วงั้นอย่ามาว่าข้าไม่ไว้หน้า ทินทำไมไอ้เวรนั่นได้รับความไว้วางใจจากเสด็จพ่อได้รับการสนับสนุนจากบรรดาขุนนางข้าราชการก่อนหน้านั้นยังเอาใจฉันอยู่เลย ตอนนี้ดูสิทีละคนต่างก็ไปประจบสอพลอเขาทำไม องค์ชายโปรดระงับความโกรธท่านยังมีพระราชินีและองค์หญิงลลิตาคอยสนับสนุนยังมีโอกาสชนะมากอยู่เลย โอกาสชนะ ตอนนี้ข้าจะมีโอกาสชนะที่ไหนอีกตอนนี้ในสายตาของเสด็จพ่อมีแต่เขาทินเท่านั้นไม่สามารถปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปได้หากเป็นแบบนี้ต่อไปตำแหน่งรัชทายาทของข้าก็จะรักษาไว้ไม่ได้ข้าแพ้ไม่ได้แน่นอนไปจัด1 ครั้งการพบปะกับนายพลเหนียน วันนี้ทินการแสดงบนท้องพระโรงเราพอใจมากเลย แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกในฐานะเจ้าชายพูดคุยเรื่องราชการแต่กลับแสดงกลยุทธ์ได้อย่างเต็มที่น่าชื่นชมมาก เสด็จพ่อพระองค์นี้ช่างยกย่องเขามากเกินไป เขาแค่เป็นจากชุมชนแออัดคนที่ออกมาจะมีทักษะจริงๆอะไรฉันว่าเขาแค่บังเอิญถูกเท่านั้นถ้าพูดถึงกลยุทธ์ใครจะเทียบกับเจได้ใช่แล้วทินเพิ่งกลับมาที่วังไม่นานมารยาทในวังยังเรียนไม่คล่องเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องราชการเลยเจทำตามกฎระเบียบส่วนทินไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ของประชาชนหรือความมั่นคงของประเทศหรือด้านการต่างประเทศต่างก็มีผลงานดีพวกเธอนะมักจะนำอคติเกี่ยวกับต้นกำเนิดของทินมาดูเขาควรจะเปลี่ยนแล้วครับใช่แล้วล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงวันที่10 เดือนหน้าพวกเจ้าไปกับเราด้วยคราวนี้เราได้เชิญกษัตริย์เยลี่ป๋อแห่งอาณาจักรเลียวเมื่อถึงเวลานั้นพวกเจ้าต้องระลึกไว้ต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำให้ดีอย่าได้ทำให้อาณาจักรอัคราของเราขายหน้าเสด็จพ่อที่เสด็จพ่อตรัสถึงคือกษัตริย์แห่งอาณาจักรเลียวเยลี่ป๋อผู้ครองดินแดนทางเหนือนั้นหรือพระองค์จะเสด็จมาร่วมการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงของเราด้วยพระองค์เองหรือใช่แล้วได้ยินว่าเยลี่ป๋ออายุใกล้50 ปีแล้วมีลูกสาวเพียงคนเดียวรักดั่งแก้วตาดวงใจที่คราวนี้ยอมมาคาดว่าคงอยากจะหาลูกเขยที่เหมาะสมให้ลูกสาวที่รักทินเจพวกเจ้าต้องแสดงตัวให้ดีหากสามารถตกลงการแต่งงานครั้งนี้ได้แล้วอาณาจักรอัครากับอาณาจักรเลียวของเราก็จะกลายเป็นเครือญาติเมื่อนั้นชายแดนก็จะไม่มีศึกสงครามอีกอำนาจของชาติก็จะก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกเจแม่รออุ้มหลานดีๆอยู่นะเจ้าต้องแสดงตัวให้ดีอย่าพลาดโอกาสนี้ครับแม่อาณาจักรเลียวมีกองทัพที่เข้มแข็งหากสามารถเป็นเครือญาติกับพวกเขาได้ย่อมช่วยเสริมกำลังให้อาณาจักรอัคราแต่ว่าทินไม่จำเป็นต้องไปก็ได้องค์หญิงก็คงดูไม่ขึ้นคนแบบเขาอยู่แล้ว
เสด็จพี่ เสด็จพี่เกลียดน้องชายถึงเพียงนี้เลยหรือ ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วต้องหญิงเอกแห่งราชอาณาจักรเหลียว มีนิสัยสูงส่งและโดดเดี่ยว ไม่ยอมรับใครในสายตา แม้แต่องค์ชายผู้มีเกียรติสูงส่งจากทุกประเทศ ก็ไม่สามารถเข้าตาเธอได้ คุณยังไม่รู้จักมารยาทในราชสำนักเลย มีท่าทางตนจนขัดสน เธอจะมองคุณได้อย่างไร มีเพียงเตที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ จึงจะได้รับความสนใจจากเธอ ลิตา ท่านพูดอะไรเช่นนี้ ทินมีจุดไหนด้อยกว่าเจ ทิน พ่อเชื่อใจลูก หากสามารถตกลงการแต่งงานนี้ได้ เราจะมอบอำนาจในการระดมพลกองทัพป้องกันกรุงให้แก่คุณ นั่นคือทหารชั้นยอดถึง 30,000 คนเลย คุณควรรู้ดีน้ำหนักของอำนาจทางทหารนี้ ลูกจะทุ่มเทเต็มที่ ไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวัง ทหารชั้นยอด 30,000 นาย ดูเหมือนเสด็จพ่อจะลำเอียงให้กับคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ อำนาจในการบัญชาการทหารรักษาพระองค์ต้องได้มาให้ได้สำหรับตำแหน่งองค์รัชทายาท ถือว่ามีประโยชน์อย่างมาก เสด็จพ่ออย่าทำแบบนั้น เขาไม่มีความรู้เรื่องการนำทัพสู้รบเลย ถ้าให้ทหารชั้นยอด 30,000 นายกับเขา ก็แค่ทำให้เสียของเปล่าๆ ไม่ให้กับเจดีกว่า เขาต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แน่นอน ทิน เจตั้งแต่เด็กก็เรียนวิชาการทหารกับอาจารย์หลวง เขามีความสามารถจริง ส่วนเจ้านั้นต่างออกไป ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการนำทัพสู้รบเลย ถึงจะมีอำนาจบัญชาการทหารก็คงควบคุมได้ยาก ฟังเสด็จแม่นะ ให้เจน้องชายเจ้าไปร่วมก็พอแล้ว เสด็จแม่เสด็จพี่ ข้าพเจ้าไม่ได้เรียน มารยาทหรือวิชาการทหารมา แต่การที่ไม่ได้เรียน ไม่ได้แปลว่าไม่มีฝีมือจริง พูดอย่างเดียวมีประโยชน์อะไร ข้าว่าเต้าแม้แต่การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงคืออะไรก็ไม่รู้ ถ้ามีฝีมือจริงก็แสดงฝีมือออกมาให้เห็น แต่ข้าว่าเต้าก็มีแต่จะทำให้อาณาจักรกระอักคราของเราขายหน้า เพิ่มเรื่องให้คนหัวเราะเยาะเท่านั้น กลับทำลายสัมพันธไมตรีระหว่างสองอาณาจักร ไม่ต้องถกเถียงกันอีก ทิน ถ้าเจ้าอยากไปก็ไปเถิด 2-3 วันนี้เราจะส่งผู้เชี่ยวชาญไปสอนเจ้า ถึงเวลานั้นเจ้าต้องแสดงฝีมือให้ดี ขอบพระคุณเสด็จพ่อ ลูกจะพยายามอย่างเต็มที่ ไม่ให้เสด็จพ่อผิดหวัง เสด็จพ่อผูกอำนาจทหารและเรื่องการแต่งงานไว้กับการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง เจตนาชัดเจนมาก นี่ไม่ใช่การล่าสัตว์ธรรมดา แต่เป็นการใช้แผ่นดิน และตระกูลของพระมเหสีเป็นเดิมพัน เพื่อทดสอบข้ากับเจ ว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งองค์รัชทายาท พี่เยลีได้เสด็จมาล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงที่อาณาจักรอัครา นับเป็นความโชคดีของอาณาจักรอัคราเราจริง พระองค์ทรงถ่อมตัวเกินไป ได้รับเชิญมาชมความยิ่งใหญ่นี้ นี่คือความโชคดีของตาข้าพเจ้าต่างหาก ๆ อ้าว สาวคนนี้มีท่าทางไม่ธรรมดา หรือว่าคือลูกสาวของพี่เยลี ใช่แล้วลูกสาวของข้า ยุนจูขอคารวะพระองค์ ยุนจูขอคารวะพระองค์ ไม่ต้องคารวะ สวดทรงสง่างาม แน่นอนมีลีลาเหมือนพี่เยลี่เลย เพียงแต่น่าเสียดายที่เป็นลูกสาว เพียงหวังว่าจะได้พบคู่สมรสที่ดีเร็วๆนี้ สืบทอดกิจการของข้า 2 คนนั้นคือองค์ชาย2 พระองค์ของพระองค์หรือ น้องชายดูสิ นี่คือที่ข้าขอท่านเจิ้นกัวกง มัสโนมูลที่ขอยืมมา วิ่งเร็วเข้าใจคน วันนี้มีมันช่วยเจ้าต้องล่าได้สัตว์มากที่สุดแน่นอน นี่คือม้าที่ดีที่สุดจริงๆ เสด็จพี่ดีกับข้าจริงๆ ขอบคุณเสด็จพี่ น้องชายจะไม่ทำให้ผิดหวัง ความคาดหวังของพี่ที่มีต่อข้า องค์หญิงรักองค์ชายเจจริงๆ มัสโหนมูลนี้คือของรักของท่านเจิ้นกัวกง ไม่เคยให้ยืมใคร องค์หญิงเพื่อองค์ชายเจ ใช้ความพยายามมากจริงๆ ใช่แล้ว องค์ชายเจกับองค์หญิงคือมังกรและหงส์ในวัง พี่น้องสมัครสมานนับเป็นความโชคดีของราชวงศ์ ใช่
ใช่ จริงสิองค์หญิงข้าจำได้ว่าพระองค์ทรงสั่งให้ท่านเตรียมม้าให้องค์ชาย2 พระองค์เตรียมม้าองค์ชายหลินเพิ่งกลับวังท่านคงไม่ลืมเตรียมม้าให้พระองค์แล้วใช่ไหมถ้าไม่มีม้าองค์ชายหลินจะไม่สามารถเข้าร่วมการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ จะเป็นไปได้ยังไง คนไหนก็ได้ พามา น้องชาย ฉันรู้เธอโตมาในชุมชนแออัด ไม่เคยเห็นโลกภายนอก ไม่มีทักษะการขี่ม้า ไม่เหมือนเตตั้งแต่เด็กก็เก่งขี่ม้า ดังนั้นฉันจึงหาเจ้านี้มาให้เธอโดยเฉพาะลาที่เชื่องและน่ารัก จะได้ไม่ต้องตกจากม้าทำให้อาณาจักรกระอักคราของเราขายหน้า เสด็จพี่ของฉันคิดได้รอบคอบจริงๆ เสด็จพี่ ลาตัวนี้เหมาะกับเธอสุดๆ ขี่มันอย่างมั่นคง ไม่ต้องกังวลว่าจะขี่ม้าไม่เป็น แล้วล้มจนขายหน้า เสด็จพี่ที่เสด็จพี่มีให้พี่ชายดีเหลือเกิน พระเจ้าข้า2 องค์นั้นดูเหมือนกับองค์ชายหลิน ใส่ใจกันดีนะ พวกเขามักจะเล่นหยอกล้อกันแบบนี้ไม่มีชิ้นดีทำให้พี่เยลีต้องขำแล้ว เจ้าลาเอ๋ยถึงแม้เธอจะเกิดมาต่ำต้อย แต่ก็รู้จักอยู่ในกรอบไม่แก่งแย่งชิงดี ดีกว่าบางคนที่มองไม่เห็นพื้นเพไม่รู้จักตัวเองว่ามีดีแค่ไหนเย้ยเลย ว่าไหมเสด็จพี่ เจ้าลาตัวนี้ข้าว่าเหมาะกับน้องชายสุดๆ เจเดทิ้นปล่อยเขาซะทำอะไรนะ ฟังที่คุณพูดไง ปล่อยเขาสิ เจ้านี่ไอเวนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง วันสำคัญแบบนี้เจ้ากล้าดีนะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก็พวกเจ้า2 คนนั่นแหละ วันนี้ราชอาณาจักรเลียวมาเยือน พวกเจ้าทั้ง2ไม่ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติให้สมเกียรติ กลับโยนมารยาททิ้งไปหมด มายกเรื่องราวมาเป็นปัญหา หน้าตาของอาณาจักรอัคราเราถูกพวกเจ้าโยนทิ้งจนหมดเกลี้ยง ทีน เจ้ารอไว้ เจ ไม่เป็นไรนะ จะให้เรียกแพทย์หลวงไหม ไม่ต้อง ขอโทษครับ ที่ทำให้ท่านผู้มีเกียรติจากราชอาณาจักรเลียวต้องขบขันข้าขอแทนทั้ง2 คนขออภัยทุกท่านด้วย ขอความกรุณาอภัยให้ด้วย ท่านนี้หรือคือองค์ชายที่ฝ่าบาทตรัสกับข้าว่าพบคืนจากราษฎร เมื่อถูกดูหมิ่นไม่ย่อท้อไม่หยิ่งพยอง ยังรู้จักมองภาพรวม นี่แหละคือสิ่งที่ราชวงศ์เราควรมี ส่วน2 คนนั้น องค์ชายทินกรมีจิตใจสูงส่ง พี่เยอลี่ขอโทษทีเพิ่งมาถึงก็ให้ท่านได้เห็นเรื่องขำขันเราไปจัดการก่อน เสด็จพ่อ พวกเจ้า2 คนกล้าดีจริงๆตอนออกจากวังแต่เช้าเราย้ำแล้วย้ำอีกวันนี้มีแขกผู้มีเกียรติจากอาณาจักรเลียวมาเยือนต้องระวังทั้งคำพูดและการกระทำให้ดีทุกอย่างเพื่อศักดิ์ศรีของราชวงศ์อัคราคิดไม่ถึงเลยพวกเจ้าอย่างกล้าใช้ลามาดูถูกทินยังลงมือตีอีกอยากให้พี่เยลีได้ดูเรื่องตลกของราชวงศ์อัคราจนจบเลยใช่ไหม ไม่ใช่ความผิดของพวกเราเพนทินที่ลงมือผลักเจก่อน เจถูกผลักจนลุกไม่ขึ้นฉันเลยจะเอาความยุติธรรมมาให้เขา ใช่แล้วเสด็จพ่อโปรดอย่าตำหนิเสด็จพี่เลย เสด็จพี่ก็แค่ต้องการปกป้องลูก เป็นพี่ทินที่ไม่ยอมรับน้ำใจ เสด็จพี่เตรียมสัตว์พาหนะให้เขาด้วยความหวังดี แต่เขากลับดูถูกว่ามันเป็นลายังลงมือตีคนอีกลูกไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เขาอับอายจริงๆ ทุกป่าเมื่อกี้เราเห็นชัดเจนมากพวกเจ้าเริ่มต้นด้วยการใช้ลามาดูถูกทินทำให้เขาอับอายคนที่มีศักดิ์ศรีเพียงใดก็ย่อมทนไม่ได้กับการดูถูกของพวกเจ้าแบบนี้หลายปีมานี้หนังสือที่เรียนมา
เรียนเข้าท้องหมาไปหมดแล้วเหรอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หนังสือที่อ่านมา อ่านไปให้หมากินหรือไง ทิน แม้ว่าเขาจะเติบโตในชุมชนแออัด แต่เรามองว่าเขากลับมีความองอาจกว่านายทั้งสองเสียอีก ทิน วันนี้ทำให้เจ้าได้รับความอัปยศ เป็นเราที่จัดเตรียมไม่ดี เดี๋ยวนี้เจ้าก็ขี่ม้าท่าเสวียของเราไปเถอะ ม้าทรงโปรดของฝ่าบาทไม่เคยให้ใครขี่เลย วันนี้กลับจะพระราชทานให้องค์ชายใหญ่ทรง นี่ไม่ใช่หมายความว่าในใจฝ่าบาทมีผู้สืบทอดบัลลังก์แล้วใช่ไหม ลูกขอบพระทัยเสด็จพ่อ เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ลูกจัดการเองได้ องค์หญิงหยุนจู ข้าพเจ้าคือองค์ชายที่สองแห่งฮวงกัว เจ ได้ยินชื่อเสียงมานาน องค์ชายทิน เมื่อกี้ท่านบาดเจ็บไหม ทิน อย่าทำให้เสียมารยาท นี่คือ องค์หญิงหยุนจูแห่งอาณาจักรเหลียว รีบแสดงความเคารพ คำนะ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ พิธีรีตอง ข้าคือกษัตริย์แห่งอาณาจักรเหลียว เย่ลี่ปอ นี่คือลูกสาวของข้า หยุนจู ดูเหมือนลูกสาวของข้าวันนี้ ได้พบคนที่ถูกชะตา ไม่อย่างนั้นก็คงไม่สนใจอย่างนี้ เสด็จพ่อ พ่อพูดอะไรอยู่นะ ข้าแค่ไม่ชอบเห็น มีคนรังแกคนอื่น ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว เสด็จพ่อไม่พูดแล้ว โตแล้ว บางเรื่องข้าก็จัดการไม่ได้แล้ว ใช่แล้ว ตอนนี้เวลาก็ไม่เช้าแล้ว ก็ให้เจ้าชายสององค์ของข้าไปฝึกมือก่อน ก็เพื่อการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงของเรา เปิดฉากให้ดี ฝึกมือ ความครึกแบบนี้จะขาดข้าไปได้อย่างไร พี่เยลีต้องการมากเลย สามารถได้รับคำแนะนำจากท่านโดยตรง นี่คือของเจ้าชายสององค์ของข้า เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ดี ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไปก่อน พวกเจ้าตามไปด้วย แสดงความสามารถให้ดี อย่าให้พี่เยลีดูแคลน ความสามารถของเจ้าชายอาณาจักรอัคราของข้า ครับ เสด็จพ่อ ทินเธอหนุ่มหล่อแบบนี้ ยังจะมาสมควรแย่งตำแหน่งองค์รัชทายาทกับข้าอีกหรือ แย่งความโปรดปรานขององค์หญิงหยุนจู การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงนี้ จะทำให้เธอทั่วทั้งโลกเสียหน้าจนหมดเกลี้ยง แพ้ราบคาบ ไอ้คนนี้ต้องเล่นกลอุบายไม่ดีอะไรอีกแน่ๆครับ ภูมิใจเช่นนี้ครับ ดูเหมือนว่าเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วครับ แต่ไม่ว่าเธอจะวางแผนพันวิธีครับ ข้าจะใช้กำลังเดียวทำลายมันครับ กราบทูลองค์ชาย สิ่งที่องค์ชายทินได้มาได้นับเสร็จเรียบร้อยแล้ว กวาง5 ตัว กระต่ายป่า7 ตัว รวมทั้งหมด12 ตัว และสัตว์ที่ได้ล่ามา การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงครั้งแรก องค์ชายทินสามารถล่าได้มากมายขนาดนี้ ดูเหมือนว่าผู้ชนะในการล่าสัตว์วันนี้คงไม่พ้นองค์ชาย ไม่คิดว่าทินมีทักษะการขี่ม้าและล่าสัตว์แบบนี้ เป็นความประหลาดใจที่ใหญ่มากเลย ดีมากทิน ไม่คิดว่าเธอเรียนการขี่ม้าและยิงธนูแค่ไม่กี่วัน ความเร็วในการพัฒนาเร็วมากขนาดนี้เลย เสด็จพ่อ ดูแคลนเธอไปแล้ว เสด็จพ่อชมเกินไปแล้ว ลูก วันนี้แค่โชคดีเท่านั้น แกล้งทำอะไร ก็แค่10 กว่าตัวเท่านั้น ด้วยความสามารถของเจ แน่นอนว่าล่าได้มากกว่าเธอ ลูกกราบทูลเสด็จพ่อ วันนี้เธอไม่ได้ล่าสัตว์แม้แต่ตัวเดียว
เสด็จพ่อ พระองค์ พระองค์ไม่ใช่เช่นนั้น องค์ชายเจล่าได้ทั้งหมด8ตัว ทั้งหมดเป็นตัวเป็น ขอเสด็จพ่อทรงอภัย ลูกเห็นสัตว์ล่าเหล่านั้นวันนี้ แต่ละตัวมีชีวิตชีวา จริงๆ แล้วลงมือไม่ไหว การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง เดิมทีเพื่อฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ หากเพื่อแข่งขันชนะก็ฆ่าจนหมดสิ้น ย่อมโหดร้ายเกินไป ก็ยังสูญเสียความมีเมตตาของราชวงศ์เรา เสด็จพ่อ เสด็จแม่ การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงมีจุดประสงค์เพื่อฝึกฝน ไม่ใช่เพื่อฆ่าจนหมด หากสามารถจับสัตว์ดุร้ายมีชีวิตได้ ก็สามารถแสดงให้เห็นความกล้าหาญของนักรบอาณาจักรอัคราของเรา และยังแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมแห่งการให้ชีวิตของสวรรค์ น้องชายทำได้ดี องค์ชายเจมีเมตตาธรรม การจับมีชีวิตยากกว่าการฆ่า ยากกว่าหลายเท่า ไม่เพียงแต่ต้องการศิลปะการต่อสู้ที่เหนือชั้น ยิ่งต้องการจิตใจที่เมตตายิ่งขึ้น ๆ ใช่แล้วใช่แล้ว จริงๆ แล้วทำได้ดีกว่ามาก เจทั้งมีความสามารถและยังเข้าใจความเมตตาไม่เหมือนบางคนที่มาจากชุมชนแออัดไม่เคยชินกับเลียด การกระทำย่อมโหดร้ายสุดขีด นี่คือการเกิดมาในราชวงศ์และกับการปีนขึ้นมาจากชุมชนแออัดความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุด การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง เดิมทีก็คือการล่าและจับ ในแง่ของความสามารถ เธอกลับดี ไม่ฆ่าตัวไหนเลย ยังแซงทำเป็นมีเมตตาธรรม อย่างไร ต้องการให้สัตว์ล่าเหล่านี้เลี้ยงทั้งหมด แล้วเชิญพวกมันกินข้าว เสด็จพี่ น้องชายไม่ได้ต้องการตำหนิท่าน การฆ่ามากเกินไป น้องชายแค่รู้สึกว่าสรรพสิ่งมีจิตวิญญาณ หากสามารถไว้ชีวิตพวกเขาได้ ก็ดีเหมือนกัน เพราะสุดท้ายเราต้องยึดความเมตตาเป็นหลัก จะเหมือนกับนักล่าชาวบ้านได้อย่างไร ล่าสัตว์ที่อ่อนแอยังเหลือครึ่งไหนอีก แบบแผนราชวงศ์ พูดแบบนี้ฆ่าล่าสัตว์15 ตัว กลับกลายเป็นไม่มีคนที่มีแบบแผนราชวงศ์พูดแบบนี้ก็ฆ่าล่าสัตว์มาได้15 ตัว กลับกลายเป็นคนที่ไร้ซึ่งราชประเพณี ไอ้โง่นี่มันต้องเอาชนะข้าให้ได้สินะ คราวนี้สิ เดิมทีคำพูดพวกนี้ก็พุ่งมาที่ข้า ตอนนี้กลายเป็นว่าไปด่าผู้นำแห่งเลียวโดยอ้อมซะแล้ว ทำให้แขกผู้มีเกียรติโกรธ ข้าดูสิว่าเขาจะแก้ตัวยังไง ไม่ใช่อย่างนั้น ข้าพเจ้าเพียงแต่ต้องการจะบอกว่า พอแล้ว อย่ามาพูดคำไร้สาระกับข้า ออกมาล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงก็ไม่ยอมฆ่าเหยื่อ แล้วจะเรียกว่าล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงได้ยังไง ข้ามาไกลถึงเพียงนี้เพื่อมาร่วมการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงของพวกเจ้า แต่กลับถูกกล่าวหาว่าการล่านั้นเป็นความผิด พวกเจ้ายังอยากจะใช้คำพูดของข้ามาด่าข้าว่าโหดร้ายอีก หรือว่าเอาการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงมาเล่นเป็นเรื่องตลกล้อเล่นกับอาณาจักรเลียวของข้า พี่เยวีโปรดระงับความโกรธ ลูกชายข้านี้มันโง่เง่า พูดจาไร้สาระ ไม่รู้จักกาลเทศะ ส่วนการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงนี้ก็ย่อมถือเอาความสามารถในการล่าเป็นหลัก จะมีเหตุผลไหนที่ต้องไม่ฆ่าสัตว์เล่า เจ้านี่นะ อย่าได้ไปถือสากับเขาอย่างเด็ดขาด ไม่ต้องพูดมาก ข้าได้ยินชัดเจนแล้ว อาณาจักรอัคราไม่เพียงแต่ไม่ได้ใส่ใจในพันธมิตรกับอาณาจักรเลียว ยังเอาการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงมาเป็นข้ออ้างเล่นตลกกับข้าอีก พันธมิตรแบบนี้ไม่เป็นไรหรอก เตรียมม้าเดินทางกลับทันที เตรียมม้ากลับทันที พี่เยลี ยังต้องให้ฉันมาเก็บกวาดเรื่องยุ่งเหยิงนี่อีก ดูสิสิ่งที่เธอทำไว้ สนธิสัญญาที่ดี เพราะคำโง่ๆของเธอ ๆ พังหมดเลย จบแล้ว คราวนี้จบแน่ๆ สนธิสัญญากับประเทศเลียว ถ้าหากขาดไปจริงๆ เสบียงอาหารของอาณาจักรอัคราเรา เสบียงมาศึก เกรงว่าจะได้รับผลกระทบ ถ้าหากประเทศเพื่อนบ้านรู้เดิมทีพวกเขาก็จ้องอยู่แล้ว เกรงว่าก็จะช่วยโอกาสบุกเข้ามา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ถ้าหากกษัตริย์เยลี่จากไปจริงๆ สนธิสัญญาพังทลาย อาณาจักรอัคราของเราก็คงจะมีอันตรายแล้วล่ะ เสด็จพ่อรีบคิดวิธีแก้ไขสิ เรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว เราจะมีวิธีอะไรอีก รู้อย่างนี้เราก็ไม่ควรพาเธอออกมา กษัตริย์เยลี่โปรดรอสักครู่ เยวี่กัวจูโปรดหยุดก่อน
เสด็จพ่อทินทำอะไรก็มักจะหุนหันพลันแล่นอยู่แล้ว ถ้าตอนนี้เข้าไปหาย่อมจะเหมือนเติมน้ำมันลงไฟ ถ้านี่ทำให้เยวีกัวจูโกรธนำไปสู่สงคราม นี่จะทำอย่างไรดีนะ ใช่แล้วฝ่าบาท องค์ชายทินปกติทำอะไรตามใจก็พอแล้ว ตอนนี้ห้ามปล่อยตามอารมณ์ของเขามา ทินอย่าทำอะไรเกินเลย ถอยไป เสด็จพี่ เธอยังคิดว่าสถานการณ์ไม่วุ่นพออีกหรือ หรือว่าเธอต้องทำให้อาณาจักรอัคราของเรานำมาซึ่งภัยพิบัติที่ทำลายล้าง เธอถึงจะพอใจหรือ เยวีกัวจู โปรดฟังคำของข้าพเจ้า ถ้าท่านฟังแล้วไม่อยากอยู่ ค่อยไปก็ไม่สาย ผู้เยาว์ก็จะไม่ขวางท่าน ยังมีอะไรจะพูดอีก จะเหมือนน้องชายของเธอหรือกับข้าพเจ้าพูดถึงความเมตตานี้ หรือจะตำหนิข้าพเจ้า การฆ่าสัตว์เสียมารยาทราชวงศ์ คำพูดที่ผิด น้องชาย หรือว่าไม่ฆ่าสัตว์คือความเมตตา งั้นฉันอยากถามเธอ เสด็จพ่อล่าสัตว์ สัตว์ที่ตายใต้มือของท่านนับไม่ถ้วน หรือว่าเสด็จพ่อก็ไม่มีจิตใจเมตตาหรือว่าเสด็จพ่อก็เสียหน้าแห่งราชวงศ์ ตัง แน่นอนว่าไม่ใช่ การกบฏทิน หรือว่าเธอกำลังพูดว่าเสด็จพ่อไม่มีจิตใจเมตตา หรือว่าเจ้ากำลังพูดถึงเสด็จพ่อไม่มีจิตใจเมตตา ให้ทินพูด อาณาจักรอัคราของเราต่อท่าน มีแต่ความเคารพนับถือ ไม่มีแม้แต่ความไม่เคารพสักนิด ท่านใช้ดาบสงคราม ปักปันดินแดนหมื่นลี้ของรัฐเหลียว เป็นจอมราชันแห่งยุค อาณาจักรอัคราของเราใช้ดาบยาว ปกป้องดินแดนพันลี้ของบ้านเมือง ก็เป็นประเทศเลือดเหล็ก ขอถาม ท่านและเสด็จพ่อของข้าไม่มีความสามารถล่าสัตว์ร้าย ไม่มีอำนาจข่มขวัญ8 ทิศ ความคมของดาบ ทั้งปราบปรามไม่ได้ ความทะเยอทะยานของประเทศรอบข้าง แล้วจะสามารถให้ประชาชนของ2 ประเทศ รอดพ้นจากสงคราม ใช้ชีวิตอย่างสงบ ดังนั้น เสด็จพ่อเชิญท่านมาล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง คือวีรบุรุษที่เห็นคุณค่าของวีรบุรุษ คือยกท่านเป็นแบบอย่างของพวกเรา คือวีรบุรุษที่แท้จริง ความรู้สึกนึกคิดนี้ จะเป็นบางที่เสแสร้งความเมตตาของผู้หญิงจะบิดเบือนได้ ดีเลยวีรบุรุษที่เห็นคุณค่าของวีรบุรุษ เจ้าพูดเข้าไปในใจของข้าแล้ว ฝ่าบาท ข้าพเจ้าเมื่อกี้ชั่วขณะหนึ่งมึนงง เกือบเข้าใจผิดในความดีของท่าน ขอให้ฝ่าบาทโปรดอภัย พี่ยิลวีไม่เลย เป็นข้าที่อบรมสั่งสอนไม่ดี ให้องค์ชายที่2พูดคำพูดที่โง่เขลาทำให้ท่านโกรธ คนที่ควรขอโทษ ควรเป็นข้าเอง ฝ่าบาทพูดตามจริง วิสัยทัศน์ขององค์ชายที่2นี้ ห่างไกลจากองค์ชายใหญ่มาก มีองค์ชายใหญ่เช่นนี้ ลูกหลานที่มีความรับผิดชอบ อาณาจักรอัคราจะกังวลอะไรที่โชคชะตาประเทศไม่รุ่งเรือง ไปข้ายังไม่สนุกเต็มที่ เรา2 คนไปแข่งอีกครั้ง เชิญ น้องชาย จำได้หรือยัง ต่อไปถ้าไม่รู้จะพูด ก็หุบปากให้ดี อย่าแสดงความฉลาดแกมโกงเอง กลับยกก้อนหินขึ้น ทับเท้าตัวเอง เยวีป่อแค่ถูกคำพูดโง่ๆของเจทำลายหน้า ต้องการบันไดให้ลง ตอนนี้แก้ตัวไม่มีประโยชน์ ชมมากๆจึงถูก ใครๆก็ชอบฟังคำประจบ ยิ่งกว่านั้นเขาเป็นผู้นำประเทศ วันนี้ทำให้กษัตริย์เย่หลี่ยินดีมาก คงจะตาช่างฝั่งเสด็จพ่อ เอียงมาทางผมอีก เอียงไปบ้าง ดูเหมือนเวลากำลังเหมาะแล้ว องค์ชายทิน พวกเรากำลังจะกลับแล้ว พระบิดาให้ผมมาลากับคุณ องค์หญิงยุนจู วันนี้พระบิดาของท่านอารมณ์ดีมาก คิดดูแล้ว การเดินทางครั้งนี้ถือว่าสนุกสุด พระบิดายินดีจริงๆ เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่องค์ชายทิน ออกมาพูดคลี่คลายสถานการณ์ตึงเครียด พวกเราก็คงจะต้องกลับไปด้วยความไม่พอใจ ขอบคุณคุณมาก องค์ชายทิน ปลอกแขนขององค์ชายเปื้อนฝุ่น ใช้อันนี้เช็ดเถอะ นี่คือสิ่งที่ฉันปักด้วยตัวเอง ไม่ใช่ของมีค่า ขอองค์ชายอย่าได้รังเกียจ ๆ องค์หญิงยุนจู ท่านนี่ ผม ฉันไม่มีเจตนาอื่น ฉันแค่รู้สึกว่าองค์ชายวันนี้เหนื่อยมาก ของเล็กน้อยนี้ ถือเป็นของขอบคุณจากฉัน องค์หญิง ผมรู้ว่าท่านหมายความว่าอะไร ดังนั้นองค์ชายไม่ยอมรับใช่ไหม องค์หญิงยุนจู
ตอนนี้ผมไม่ใช่รัชทายาทเป็นแค่องค์ชายที่กลับมาพระราชวังไม่นานและเกิดมาจากชุมชนแออัดกับสถานะองค์หญิงแห่งเลียวของท่านแตกต่างกันมากท่านไม่กลัวคนอื่นพูดจาไหมพื้นเพไม่เคยเป็นมาตรฐานในการวัดคนเมื่อกี้ท่านต่อหน้าผู้คนทั้งสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และยังเข้าใจความคิดของพระบิดาฉันความกล้าหาญและปัญญานี้ดีกว่าพวกที่เลี้ยงในวังลึกองค์ชายที่พูดแต่ความเมตตาอย่างว่างเปล่าดีกว่าหลายร้อยเท่าฉันไม่เคยรังเกียจพื้นเพของคุณและไม่คิดว่าคุณไม่คู่ควรกับฉันขอบคุณองค์หญิงที่ไม่ทิ้งแต่ผมขอแต่งงานกับท่านด้วยสถานะแบบนี้แม้ว่าท่านจะไม่รังเกียจก็จะทำให้ราชวงศ์เลียวเสียหน้านี่คือทินไม่ต้องการเห็นองค์หญิงยุนจูท่านยอมรอผมไหมหลังจากได้ตำแหน่งรัชทายาทแล้วค่อยแต่งงานกับท่านอย่างสง่างามองค์ชายทินฉันยอมทินเธอนี่แหละคือของอาณาจักรอัคราของเราดาวนำโชคเลยนะหลังจากเรื่องนี้ทำให้อาณาจักรอัคราของเราและประเทศเลียวมีความสัมพันธ์ก้าวหน้ายิ่งขึ้นและอีกอย่างเราเห็นเจ้าหญิงองค์นั้นดูเหมือนจะสนใจเธอนะเจ้าหญิงยุนจูจะไปมองเห็นได้อย่างไรคนแบบเขา หุบปากเรื่องที่พวกเธอทำในการล่าฤดูใบไม้ร่วงเรายังไม่ได้คิดบัญชีกับพวกเธอเลยหากไม่ใช่ทินจัดการอย่างเหมาะสมทำให้ความตึงเครียดของอาณาจักรอัคราของเราบรรเทาลงและความสัมพันธ์กับประเทศเลียวพวกเธอตอนนี้ยังจะนั่งอย่างสงบสุขได้อีกหรือที่นี่ได้ไหมเสด็จพ่อโปรดระงับความโกรธลูกในตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งใจเธอรู้ไหมว่าการที่เธอไม่ได้ตั้งใจให้กับอาณาจักรอัคราของเราจะก่อให้เกิดผลเสียอย่างไรบ้างหากประเทศเลียวฉีกสัญญาสันติภาพเราก็จะไม่มีที่พึ่งไม่ต้องพูดถึงที่ชายแดนเหนือที่จ้องเราประเทศหมาป่าที่จ้องมองอย่างกระหายประเทศรอบข้างก็จะร่วมกันโจมตีขอโทษครับเสด็จพ่อลูกรู้ว่าผิดแล้วเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษเราเธอควรขอบคุณเสด็จพี่ของเธอขอบคุณเสด็จพี่ที่ช่วยแก้ไขสถานการณ์หวังว่าครั้งนี้จะทำให้เธอได้บทเรียนบ้างอย่าทำให้เพราะอยากแสดงความสามารถชั่วคราวนำอาณาจักรอัคราทั้งหมดเข้าสู่ความเสี่ยงน้อยจะปฏิบัติตามคำสอนอย่างเคร่งครัดทินครั้งนี้นะเธอนี่แหละคือสำหรับอาณาจักรอัคราสร้างคุณงามความดีใหญ่หลวงพูดมาเธอต้องการรางวัลแบบไหนเสด็จพ่อท่านเคยสัญญากับลูกแล้วขอแค่ลูกทำได้ดีท่านจะมอบกองทัพ 30,000 ที่กรุงอำนาจการบัญชากองทัพ 30,000 มอบให้ลูกฟาบาทอย่าทรงทำแบบนั้นพี่เจเพิ่งเข้ามาในวังได้ไม่นานนิสัยใจคอยังไม่แน่ชัดจะให้เขาคุมกองทัพใหญ่ได้อย่างไรใช่แล้วเสด็จพ่อนั่นคือกองทัพที่ปกป้องความปลอดภัยของเมืองหลวงนะท่านกำลังบอกว่าข้าพเจ้ามีใจคิดร้ายงั้นหรือจะใช้ทหาร 30,000 นายที่เก่งกาจนี้ก่อกบฏน้องไม่กล้าครับทินอำนาจทางทหารไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยรอให้เจ้าเชี่ยวชาญการบริหารราชการแผ่นดินก่อนเสด็จพ่อจะเสด็จพ่อหรือว่าท่านจะไม่รักษาสัจจะทินเสด็จแม่รู้ว่าเจ้ามีความสามารถสูงแต่เรื่องทหารมันซับซ้อนไม่ดีกว่าหรือให้เจช่วยดูแลแทนก่อนเจ้าจะเรียนรู้อะไรไปกับน้องชายท่านพูดว่าอะไรนะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้มาด้วยความสามารถของตัวเองแต่ผลประโยชน์สุดท้ายกลับตกเป็นของเขาเสด็จแม่ความลำเอียงของท่านมันชัดเจนจนเกินไปแล้วนะทินเจ้าในใจเสด็จแม่ก็สำคัญเท่ากับเจเหมือนกันพอแล้วพูดเสมอว่ามันเหมือนกันแต่พอข้าพเจ้ากลับวังท่านก็หันไปปลอบเขาที่เพิ่งเจ็บใจมาเล็กน้อยเขาเกือบทำให้ข้าพเจ้าต้องเสียชีวิตแต่ท่านยังคงเข้าข้างเขาตอนนี้ข้าพเจ้าพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถแล้วแต่ท่านยังคิดว่าเจสมควรได้อำนาจทางทหารมากกว่าเสด็จแม่ข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรกันแน่ถึงจะได้เป็นลูกที่ดีในใจคุณหรือว่าตั้งแต่ต้นจนจบฉันเป็นเพียงคนนอกทินแม่ผิดเอง
ทินของแม่ ก่อนหน้านี้ จริงๆ แล้วแม่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของเธอ เธออย่ามาทำตัวแบบนี้ที่นี่ แกล้งทำเป็นน่าสงสารเพื่อเรียกร้องความเห็นใจ ใครจะไม่รู้ เธอต้องการใช้เรื่องนี้ เพื่อขออำนาจทางการทหาร ดูสิ เสด็จแม่ช่วยเขา แม้แต่พี่สาวของฉันก็คอยปกป้องเขาทุกที่ ฉันพูดผิดหรือเปล่า คนในครอบครัวของพวกคุณมีแต่เจ ส่วนฉัน เป็นเพียงคนนอก เธอยังแกล้งทำอยู่ เงียบ ทิน เสด็จพ่อไม่ใช่ ไม่มอบอำนาจทางการทหารให้เธอ เพียงแต่อำนาจทางการทหารนี้หนักเกินไป เธอควบคุมมันไม่ได้ เสด็จพ่อ ลูกรู้ตัวดีว่าความสามารถยังต่ำ แต่เพราะว่าฉันมาจากการดิ้นรนออกมาจากโคลนตม ยิ่งรู้ถึงความหนักของอำนาจ ฉันแย่งชิงไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ไม่ต้องการให้อำนาจทางการทหารของอาณาจักรอัคราตกไปอยู่ในมือของคนที่ปราศจากเลือดสายราชวงศ์โดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นคนนี้ยังเป็นผู้แพ้ของฉัน หากพวกคุณยังคงลำเอียง งั้นฉันจะจากไปตอนนี้ แม้จะเลี้ยงเจไว้ใกล้ชิด แต่เขามีแต่ความหยิ่งโสแบบองค์ชาย ไม่มีกระดูกสันหลังที่จะรับผิดชอบอะไรเลย แต่ทินนี่ต่างออกไป เขาผลักดันตัวเองขึ้นมาจากเบื้องล่าง รู้จักอดทนและกล้าเรียกร้อง แม้แต่ความคิดที่ถอยเพื่อก้าวหน้านี้ ก็เหมือนเราตอนหนุ่มๆ ตอนที่เราตั้งแผ่นดิน แผ่นดินนี้ในที่สุดก็ต้องส่งต่อให้ คนที่รับมือไหว ทิน เป็นเสด็จพ่อที่ทำผิด ก่อนหน้านี้ให้ลูกลำบาก ตอนนี้ยังต้องให้ลูกกับอายอีก เราอนุญาตแล้ว จะมอบอำนาจทางทหารนี้ให้เจ้า เพียงแต่เจ้าต้องจำไว้ เมื่อกำอำนาจทหารไว้ในมือ ต้องรับผิดชอบให้ได้ อย่าได้ทำให้ความไว้วางใจของเราเสียใจเลย ขอบพระคุณเสด็จพ่อ ลูกจะไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวัง เสด็จพ่อ ไม่ต้องพูดอีก เราตัดสินใจแล้ว วันนี้ทุกคนก็เหนื่อยกันหมดแล้ว กลับไปพักผ่อนแต่เนิ่นๆเถอะ ส่งเสด็จพ่อ น้อย ขอแสดงความยินดีกับเสด็จพี่ เท แสดงจนเหนื่อยเลย แต่เมื่อเสด็จพ่อยอมมอบอำนาจทหารที่สำคัญขนาดนี้ให้ น่าจะเร็วๆนี้ ก็จะประกาศสืบทอดตำแหน่งองค์รัชทายาทให้เราแล้ว ดิ้วก่อน วันนี้เธอทำให้เจเสียหน้าต่อหน้าทานกำนัน บอกมา เธอตั้งใจทำหรือเปล่า ใช่ตั้งใจท เธอนี่ ำ ฉันแค่ตอบแทนบุญคุณเท่านั้น ทำไมให้แต่พวกเธอดูถูกฉันได้ แต่ฉันตอบโต้กลับไม่ได้ เธอต้องทำกับเจถึงขนาดนี้เลยหรือ เขาบริสุทธิ์ และใจดีขนาดนั้น ทำไมเธอถึงข่มเหงเขาขนาดนี้ บริสุทธิ์ใจดี ดูในฐานะที่เป็นพี่น้องกัน ฉันจะบอกให้ อยู่ห่างๆเจซะ สิ่งที่เธอเห็นอาจไม่ใช่ความจริง เธอยังกล้ามายุ่งกับความสัมพันธ์ของฉันกับเจอีก เธอนี่มันตำชาจริง เมื่อเสด็จพี่ไม่อยากฟัง ก็ถือว่าฉันไม่เคยพูดก็แล้วกัน ๆ ดิ้วก่อน เธอยังพูดไม่จบ จะให้ฉันพูดอะไรอีก ฉันแค่อยากบอกว่า การเข้าข้างในวันนี้ คือความอัปยศในวันหน้า ไปเลือก 20 คนที่มีพื้นเพดี หญิงรับใช้ในวังที่มีรูปร่างหน้าตาสะอาดเรียบร้อย แบ่งเป็น2 กลุ่ม กลุ่มละ 10 คน ส่งไปที่ตำหนักของทิน ตำหนักของเจ พระเจ้าอยู่หัว พระองค์จะทรงประทานนางสนมให้องค์ชายทั้ง2 พระองค์ ใช่หรือไม่ จำเป็นต้องหรือไม่ ตามธรรมเนียมการสถาปนาจัดเตรียม ไม่ต้อง ส่งไปในนามของคนรับใช้ดูแลกิจวัตรและเป็นเพื่อนอ่านหนังสือ จำไว้ กำชับหญิงสาวเหล่านั้นให้ประพฤติตนอยู่ในหน้าที่ พร้อมกันนั้น คอยเฝ้าดูความเคลื่อนไหวขององค์ชายทั้ง2 รายงานให้เราทราบตลอดเวลา ห้ามให้เกิดข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้ว จำไว้ เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นธรรมชาติ อย่าให้พวกเขารู้ว่าเป็นเราที่จงใจทดสอบ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจ ตำแหน่งองค์รัชทายาทนั้น ไม่สามารถยอมรับความไม่จริงจังแม้แต่น้อยได้ องค์ชาย พวกข้าพเจ้าถูกพระบัญชาจากพระเจ้าอยู่หัว ให้มาคอยรับใช้กิจวัตรและเป็นเพื่อนอ่านหนังสือแด่องค์ชาย
เสด็จพ่อนี่จะทดสอบอะไรกันอีกแล้ว พระบัญชาของเสด็จพ่อข้าพเจ้ารับทราบแล้ว พวกเจ้าไม่ต้องรับใช้ใกล้ชิดตัว ไปพักอาศัยที่หอด้านข้าง ทุกวันให้ทำความสะอาดลานบ้าน และจัดห้องหนังสือก็พอ หากไม่มีคำเรียกหา ก็ไม่ต้องมาคำนับ ใช่แล้วองค์ชาย กราบทูลองค์ชาย พระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าพระองค์ตรัสกรรมพระวรกายมาบ้างแล้วช่วงนี้จากในวังมาเป็นพิเศษคัดเลือก10 คน หญิงรับใช้ในวังที่รู้จักกาลเทศะส่งมาเพื่อรับใช้พระองค์ในกิจวัตรประจำวัน เป็นเพื่อนอ่านหนังสือกับพระองค์ เพื่อคลายความอ่อนล้า เสด็จพ่อส่งนางในมาให้กระทันหัน คือรักฉันหรือกำลังทดสอบฉัน ก่อนหน้านี้ในการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วง ในที่ประชุมราชการ ไอเวรนั้นชนะฉันทุกครั้ง คราวนี้ถ้าฉันประพฤติตัวเรียบร้อย จะหรือไม่ทำให้เสด็จพ่อคิดว่าฉันตั้งใจเกินไป งั้นก็ขอบคุณคุณเว่ยกงกงแล้ว และช่วยขอบคุณเสด็จพ่อแทนฉันด้วย คุณถอยไปก่อนเถอะที่นี่มีนางในอยู่คอยปรนนิบัติก็พอ ครับ องค์ชาย เนื่องจากเสด็จพ่อมอบพวกเธอให้มาที่นี่ งั้นจากนี้ไปพวกเธอก็คือ คนในห้องนอนของฉัน ในวังนี้กฎระเบียบเคร่งครัด ฉันขอพูดตรงๆไว้ก่อน สิ่งที่ไม่ควรถามก็อย่าถาม สิ่งที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูด และห้ามไปนินทาข้างนอก ทุกคนเข้าใจหรือยัง ข้าพเจ้าเข้าใจ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำสอนขององค์ชาย ตอนนี้ก็ไม่มีงานด่วนอะไร พวกเธอไปที่ห้องหนังสือก่อน จัดเรียงเอกสารราชการ แล้วไปตัดแต่งต้นไม้ดอกไม้นอกห้อง ตัดแต่งให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีฉันเรียก ใครก็ห้ามเข้าไปในห้องในโดยพลการ ข้าองค์ชาย เธอ มานี่ องค์ชาย พูด เสด็จพ่อสั่งให้เธอทดสอบฉันใช่ไหม สารภาพความจริงมา ถ้ามีคำโกหกแม้แต่คำเดียว ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ องค์ชายโปรดทราบ พระองค์เพียงแค่เห็นใจว่าท่านเหนื่อย เฉพาะสั่งให้ข้าพเจ้ามาปรนนิบัติท่านให้ดี และยังกล่าวว่าท่านคืออนาคตของอาณาจักรอัครา ต้องดูแลเป็นอย่างดี แน่นอนไม่มีความหมายอื่นใด ก็ใช่ แม้ว่าจะเป็นการทดสอบก็ตาม เสด็จพ่อต้องการความเป็นรัชทายาท ถ้าแม้แต่ความกรุณานี้ยังไม่กล้ารับ กลับทำให้ฉันดูขี้ขลาด ไหนจะมีลีลาของรัชทายาทเลย เนื่องจากเสด็จพ่อให้เธอปรนนิบัติฉันให้ดี งั้นเธอก็ปรนนิบัติให้รอบคอบหน่อย นั่งบนตักฉัน หยิบหนังสือบนโต๊ะมาให้ฉัน จัดเรียงทีละเล่มให้เรียบร้อย องค์ชายนี่ไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบ ในห้องนอนนี้คำพูดของฉันคือกฎระเบียบ องค์ชาย เล่ามาเถอะ1 เดือนนี้ เจ้าชาย2 พระองค์ จัดการกับนางในอย่างไรบ้าง พูดมา เดือนที่ผ่านมา องค์ชายทั้งสองจัดการบรรดานางในอย่างไร เป็นอย่างไร กราบทูลพระเจ้า องค์ชายทิน ได้จัดให้บรรดานางในอยู่ที่ตำหนักข้าง นอกจากสั่งให้ทำความสะอาดเป็นประจำ จัดห้องหนังสือ ไม่เคยใกล้ชิดกับบรรดานางไหน และนางใน10 คนนี้ทั้งหมดยังสมบูรณ์อยู่ องค์ชายเฉินได้นำบรรดานางในไปอยู่ที่ตำหนักส่วนตัวเรื่นเริงทุกคืน ปัจจุบันนางใน10 คน ทั้งหมดความบริสุทธิ์แล้ว ลูกเพียงแต่คิดว่าบรรดานางในอ้างว้าง อยากดูแลพวกเธอให้มากขึ้น ไม่ได้ตั้งใจจะเกินขอบเขต ดูแลบรรดานางใน
เจ้าแม้แต่ความต้องการของตัวเองยังควบคุมไม่ได้จะควบคุมในวันหลังได้อย่างไร สิ่งล่อใจที่ต้องเผชิญการกระทำของพระมหากษัตริย์สิ่งที่ห้ามที่สุดคือการปล่อยปละเลยถ้าเจ้าได้ครองราชย์ในอนาคตแต่เพราะความต้องการส่วนตัวทำให้ราชการเสียหายจะตอบแทนได้อย่างไรประชาชนแห่งอาณาจักรอัคราเจ้าลืมแล้วหรือเราให้เจ้าทำใหม่อยู่ตำหนักวิจารณ์หรือยังลูกรู้ผิดแล้วทินเจ้าไม่แต่ต้องบรรดานางในเพราะอะไรทูลเสด็จพ่อลูกคิดว่าการอ่านหนังสือและการเมืองสำคัญกว่าไม่ต้องการให้ความรักทำให้งานสำคัญเสียหายเรียนจากเสด็จพี่ให้ดีต่อหน้าความงามสามารถรักษาจิตใจเดิมได้แยกแยะความสำคัญได้ความสามารถในการควบคุมตัวเองนี้จึงจะเป็นลักษณะที่รัชทายาทควรมีการทดสอบวันนี้ไม่ใช่เพื่อลงโทษพวกเจ้าเพื่อให้พวกเจ้าเข้าใจในฐานะองค์ชายที่แบกไว้คืออนาคตของอาณาจักรอัคราถ้าแม้แต่สิ่งล่อใจเล็กน้อยนี้ถ้ายังทนไม่ได้จะแบกรับราชบัลลังก์ได้อย่างไรจิตใจของทินแผนการความกล้าทั้งหมดเพียงพอที่จะรับผิดชอบใหญ่ถึงเวลาแล้วที่จะตั้งเขาเป็นรัชทายาทพอแล้วกลับไปพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ที่ห้องทำงานเรามีเรื่องจะประกาศครับเสียแล้วตอนนี้ตาช่างของเสด็จพ่อยังไปทางไอเวนนี่อย่างสมบูรณ์ต้องหาวิธีองค์ชายเรียกข้าพระบาทมาในยามดึกมีเรื่องสำคัญจะทรงบัญชาใช่ไหมครับท่านแม่ทัพเหนียนพรุ่งนี้เสด็จพ่อจะทรงทดสอบผมกับทินที่ห้องหนังสือหลวงน่าจะเพื่อตัดสินเรื่องตำแหน่งรัชทายาทท่านว่าเสด็จพ่อจะเลือกใครครับองค์ชายทรงศึกษาในวังมาตั้งแต่เล็กยังทรงเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระราชินีและองค์หญิงอีกด้วยหากดูจากประสบการณ์องค์ชายย่อมได้เปรียบกว่าประสบการณ์ในสายพระเนตรของเสด็จพ่อตอนนี้ผลงานของทินสำคัญกว่าประสบการณ์มากในการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงเขาก็เอาใจเย่ลี่ป๋อในราชสำนักก็พูดจาเก่งตำแหน่งรัชทายาทนี้หากผมไม่ลงมือแย่งชิงเองเดี๋ยวก็ต้องตกไปอยู่ในมือไอเวนนั่นแน่นี่คือยาพิษ5 ชนิดไร้สีไร้กลิ่นผสมลงในน้ำชาภายในครึ่งชั่วโมงก็จะทำให้อวัยวะภายในเสียหายและสิ้นชีพในทันทีองค์ชายพระองค์จะทรงพรุ่งนี้ในการประชุมที่ห้องหนังสือหลวงผมจะหาทางให้เสด็จพ่อดื่มน้ำชาจานี้ทันทีที่เสด็จพ่อสวรรคตผมก็จะใช้ตำแหน่งรัชทายาทควบคุมสถานการณ์แล้วก็ประกาศว่าทินโลภในบัลลังก์วางยาพิษเสด็จพ่อเมื่อนั้นท่านก็จงนำทหารองครักษ์มาจับกลุ่มเขาด้วยอำนาจทหารในมือท่านบวกกับการสนับสนุนจากเสด็จแม่และเสด็จพี่ของผมแผ่นดินอาณาจักรอัครานี้ก็จะเป็นของผมแต่การปลงพระชนนั้นเป็นอาชญากรรมที่ต้องโทษถึงโคตรตระกูลถ้าหากว่าไม่มีคำว่าถ้าหากท่านช่วยผมสำเร็จภายหน้าท่านจะได้ความร่ำรวยสุขสบายไม่รู้จบแต่หากท่านกล้าทรยศเมื่อยามคับขันชีวิตของครอบครัวท่านทั้งหมดจะรักษาไว้ไม่ได้ข้าพระบาทครับพระบัญชาดีมากพรุ่งนี้เที่ยงวันท่านจงนำทหารองครักษ์ชั้นยอด300 นายไปยืนยามนอกห้องหนังสือหลวงรอฟังสัญญาลับจากผมทินเสด็จพ่อใครให้พวกเจ้าไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วก็อย่ามาตำหนิผมว่าไร้ความปราณีเมื่อเร็วๆนี้กำลังจัดเรียงงานเขียนเก่ารู้สึกสะเทือนใจมากวันนี้พวกเจ้า2 คนก็จากในนั้นเลือกประโยคหรือบทหนึ่งแต่ละคนพูดถึงความหมายที่แท้จริงในนั้นและให้เรารู้ว่าพวกเจ้าในใจในสายตาใสคืออะไรเสด็จพ่อลูกชอบท่านที่สุดการเดินทางไปเจียงหนานปีที่แล้วที่เขียนไว้เรือแล่นบนคลื่นสีเขียวคนท่องเที่ยวในภาพวาด
ประโยคนี้วิเศษจริง ตรงไปตรงมาและรื่นรมย์บรรยากาศสวยงาม แม้แต่พ่อค้าและคนเดินถนนในตลาด เด็กที่ขายน้ำตาลรูปคน ต่างก็ฟังเข้าใจและร้องเพลงได้ เห็นได้ว่าในใจเสด็จพ่อใส่ใจประชาชนตลอดเวลา นี่คือความจริงแท้ ร่วมสุขกับประชาชน ใกล้ชิดประชาชน เจพูดถูกต้องที่สุด พระองค์ทรงมีพระทัยเมตตา ได้ยินไหม นี่คือวิสัยทัศน์ของเตบางสิ่งบางอย่าง โดยธรรมชาติแล้วแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ทิน แล้วเจ้าเล่า ตอบเสด็จพ่อ ลูกคิดถึงคือ เสด็จพ่อปีก่อนหน้าไปตรวจราชการทางเหนือ ขึ้นประตูห่านเหมือน บทกวียาวที่ทรงประพันธ์ไว้ รำลึกถึงเจ้านายในอดีตอันไกลโพ้น ต่างก็ตั้งใจมั่น ต้องการแก้ไขความทุกข์ของโลก ถอนหายใจกับความแข็งแกร่งของฉิน และความรุ่งเรืองของฮั่น ความดีและความผิดเกี่ยวพันกัน ความรุ่งเรืองของถังและความมั่งคั่งของซ่ง ความรุ่งเรืองและความเสื่อมยากที่จะคงอยู่ ม้าเหล็กและแม่น้ำน้ำแข็ง ปัญญาและแผนการอำนาจ ในที่สุดก็กลายเป็นควันแห่งความรกร้างปกคลุมเนินโบราณ ในวันนี้ต้องสืบทอดจากอดีต และเปิดทางสู่อนาคต แต่งบทใหม่ของฤดูใบไม้ร่วง เสด็จพ่อบทกวีนี้ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างความสำเร็จ แต่เป็นการใช้สถานะของบรรพบุรุษจากพันดิเห็นความสำเร็จของพวกเขา และเห็นความผิดของพวกเขา นี่คือความมีสติที่หายากของผู้เป็นเจ้า และการสำรวจตนเอง ดังนั้น ลูกคิดว่าโครงสร้างที่แท้จริงในบทกวีของเสด็จพ่อ ไม่ใช่การพรรณนาภูเขาและแม่น้ำที่งดงาม และไม่ใช่การรำลึกถึงความแข็งแกร่งในอดีต คือสิ่งนั้นความรับผิดชอบในการสืบทอดจากอดีต และเปิดทางสู่อนาคต คือการรู้ลึกซึ้ง การตื่นตัวที่ความรุ่งเรือง และความเสื่อมยากที่จะคงอยู่ คือความต้องการเพื่อประชาชนทั่วโลก วางแผนเพื่อความพยายามเพื่อฤดูใบไม้ร่วงใหม่ที่สงบสุข ความงามของบทกวีอยู่ที่ถ้อยคำจิตวิญญาณ แต่อยู่ที่ความเป็นอยู่ของประชาชนและโครงสร้าง ทิน เจ้าเข้าใจถึงความทุกข์ยากของราษฎร จากบทกวีเพียงบทเดียวได้ และยังเข้าใจเราที่ปรารถนาให้ประชาชน มีชีวิตที่สงบสุข ความสามารถในการอย่างรู้เช่นนี้ นี่แหละมีค่ากว่าการอ่านหนังสือเป็นร้อยเล่ม เสียอีเจ เจ้าได้ยินแล้วหรือยัง การขับบทกวีต้องเห็นถึงแก่นและจิตใจ เจ้ามองเห็นแต่ภาพท่องเที่ยวในภาพวาด กลับลืมไปว่าเมืองเจียงโจวเพิ่งผ่านภัยแล้งรุนแรง เพียงหวังให้ประชาชนสงบสุขโดยเร็ว เจ้าเรียนหนังสือไม่เอาใจใส่ อ่านบทกวีก็เห็นแต่เปลือกนอก จะสำนึกถึงความเป็นไปของประชาชนได้อย่างไร จะอย่างรู้รากฐานของประเทศได้อย่างไร ตำแหน่งองค์รัชทายาทว่างมานานแล้ว ส่วนทินสามารถเห็นความตั้งใจจากบทกวี มีความห่วงใยเช่นนี้ เห็นใจเรา และยังอย่างรู้ความทุกข์ยากของประชาชน ทั้งปัญญาจิตใจและวิสัยทัศน์ เสด็จพ่อตำแหน่งองค์รัชทายาทสำคัญยิ่งนัก จะตัดสินเพียงแค่บทกวีไม่กี่บทได้อย่างไร เจจะสู้ทินก่อนไม่ได้ตรงไหน พระองค์อย่าได้ลำเอียงเช่นนี้ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ ตำแหน่งองค์รัชทายาทเป็นหลักฐานของประเทศ ไม่ควรตัดสินอย่างรีบร้อน ขอพระองค์ได้โปรดตรึกตรองอีกครั้ง นอกจากนี้เจเรียนกับอาจารย์หลวงมาหลายปี ก็มีความก้าวหน้าหลายอย่าง เราไม่ได้ลำเอียง ทิน ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายในราชสำนัก หรือในสนามล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วง เราล้วนมองเห็นแล้ว เราตัดสินใจแล้ว ไม่ต้องพูดอีก เสด็จแม่ ที่เสด็จพี่ตรัสมาถูกต้องแล้ว โปรดอย่าได้กริ้ว จิบน้ำชาสักอึกก่อน ให้คอชุ่มคอเถิด เจ ถึงแม้ว่าเจ้ามีวิสัยทัศน์และมุมมองที่ไม่เท่ากับเสด็จพี่ของเจ้า แต่ก็เถอะเจ้าเป็นคนใจดี ถึงแม้ว่าจะแต่งตั้งเสด็จพี่ของเจ้าเป็นรัชทายาท เราก็จะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไม่ดี ใช่ ลูกรู้แล้ว เสด็จพ่อดีกับลูกที่สุดแล้ว งั้นมะรืนนี้เราก็จะจัดพิธีสถาปนา แต่งตั้งองค์ชายใหญ่ทินเป็น ฝ่าบาท เสด็จพ่อ ฝ่าบาทเป็นอะไรไป ตำแหน่งรัชทายาทนี้ควรจะเป็นของข้าเอง จะถึงคิวเขาได้ยังไง คนนี้ที่มาจากชุมชนแออัดคลานออกมาไอเวนนั่งลงบนนั้น เจ้า
เจ้าพูดอะไร เทเจ้าจะพูดกับเสด็จพ่อแบบนั้นได้ยังไง พูดแบบนั้นรีบขอโทษเสด็จพ่อ ออกไป เจ้าซะอีกวางยาเรา ถ้าเจ้าตั้งข้าเป็นรัชทายาทอย่างเชื่อฟังก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าก็สามารถใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบได้ แต่ใครให้เจ้าเป็นพระเจ้าที่โง่เขลาล่ะข้าตั้งแต่เด็กอยู่ในวังเรียนหนักมาหลายปี ยุทธศาสตร์การบริหารราชการข้าไม่ได้อ่านอะไรบ้าง จะไม่เท่ากับเขาไอเวนได้ยังไง เจ้าเห็นไม่ชัดเลย ใครคือคนที่มีความสามารถจริงลูกสพี เจ เธอบ้าหรือเปล่า เธอกล้าดูหมิ่นฝ่าบาท และยังวางยาพิษฝ่าบาท นี่คือความผิดฐานกบฏต้องประหารชีวิตทั้งตระกูลเลยนะ เจ ๆ กบฏประหารทั้งตระกูล เมื่อฉันขึ้นครองราชย์อาณาจักรอัคราทั้งหมดจะเป็นของฉัน ยังจะถึงคิวเขาคนแก่นี่มาตัดสินฉัน เสด็จพ่อเป็นพ่อที่บังคับฉัน เดิมทีถ้าพ่อยอมส่งตำแหน่งองค์ชายรัชทายาทให้ฉันก็จะให้พ่อใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ แต่พ่อกลับเข้าข้างไอเวนพ่อก็อย่ามาโทษฉันใจดำมือหนัก เจ เธอคิดจริงๆหรือว่าเสด็จพ่อเข้าข้าง จึงตัดสินใจสำคัญเช่นนี้ ไม่อย่างนั้นล่ะ หรือว่า ไม่ใช่เพราะความสามารถเธอไม่ดี เธอลืมในราชสำนักข้าราชการพูดกับเธอว่าอะไร เธอก็ลืมการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง ผู้นำแห่งประเทศเหลียว ประเมินเธอว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงการทูต วิสัยทัศน์โครงสร้าง เธอสู้ฉันไม่ได้ ข้าเรียนในวังมาตั้งแต่เด็กอ่านหนังสือมากกว่าเธอ100 เท่า เธอจะสู้ข้าได้ที่ไหน ช่างเถอะเราไม่จำเป็นต้องมาเถียงกับเธอ ตอนนี้ผลแพ้ชนะชัดเจนแล้ว เธอจะต้องเป็นนักโทษ เรียกคนมา เจ เจ้ากำลังจะทำอะไร เจ้ากำลังจะก่อกบฏหรือ เสด็จพ่อตอนนี้ท่านถึงจะเข้าใจหรือ ท่านแม่ทัพเหนียนถูกฆ่าล่อลวงมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ กองทหารรักษาการในเมืองหลวง ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า วันนี้บัลลังก์นี้ข้าจะขึ้นครองแน่นอน และเสด็จพี่ผู้ดีของข้า ในที่สุดท่านก็สู้ข้าไม่ได้ เทเจ้าระวังตัวสิ เจ้าห้ามทำผิดซ้ำอีก อย่ามาพูดคำพูดไร้สาระกับข้า ท่านแม่ทัพเหนียน จับคนเหล่านี้ทั้งหมดกดข่มลงไป ใครก็ตามที่กล้าต่อต้านข้าทิ้งโดยไม่ต้องถาม ท่านกำลังทำอะไร กบฏท่านสมคบคิดกับพรรคพวกวางแผนก่อกบฏลับๆมีหลักฐานชัดเจน องค์ชายรัชทายาทสั่งให้ข้ารออยู่ที่นี่มานานแล้ว อะไร ฝ่าบาทนี่คือยาถอนพิษ ท่านทรยศข้า ท่านเหนียน อย่าลืม เมื่อคืนท่าน ข้าพเจ้าซื่อสัตย์ต่อหลักฐานของอาณาจักรอัครา คือฝ่าบาทและราชบัลลังก์ที่ถูกต้อง จะไปร่วมมือกับกบฏอย่างท่านได้อย่างไร ร่วมมือกันทำชั่ว องค์ชายรัชทายาทนานแล้วล่วงรู้แผนการของท่านแล้ว ทหารทั้งหลายจงฟังคำสั่ง จับกุมกบฏเจ ทหารทั้งหลายจงฟังคำสั่ง จับกุมองค์ชายตัวปลอมเจ อย่าเข้ามาใกล้ ถอยไปให้หมด ไม่งั้นข้าจะฆ่านาง เทเจ้าเป็นบ้ายไปแล้ว ปล่อยข้าน่ะ เสด็จพี่รักน้องที่สุดไม่ใช่หรือ งั้นก็ช่วยน้องเป็นครั้งสุดท้ายเถิด ไอเวน ปล่อยลิตา เตรียมม้าเร็วและตราเดินทางออกจากเมืองให้ข้า ปล่อยข้าไป ไม่งั้นข้าจะตายพร้อมกับนาง จำเป็นต้องทำถึงเพียงนี้เชียวหรือ เสด็จพี่ไม่ได้ร้ายกับเจ้าเลย แล้วไง นางก็เป็นเพียงเบี้ยหมากรุกของข้าเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งเท่านั้น เจ้าพูดอะไร เสด็จพี่ไม่ใช่เพียงเสด็จพี่ แม้แต่พระราชินีและฮ่องเต้โฉดคราวนี้ ก็เป็นเพียงสิ่งที่ข้าใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้น ไหนเลยจะมีสายเลือดเกี่ยวข้องกัน แล้วจะพูดถึงความรักในครอบครัวได้อย่างไร เจ จับคนที่จริงใจกับเจ้าเป็นตัวประกัน นี่สินะไพ่ตายของเจ้า น่าสมเพช เจ้าหุบปาก หากไม่ใช่เพราะเจ้าแย่งตำแหน่งองค์ชายรัชทายาทไปจากข้า ข้าจะต้องตกถึงขั้นนี้เชียวหรือ งั้นก็ตายด้วยกันเถิด ตายด้วยกันเถิด
ฝ่าบาทกบฏเจถูกจับกลุ่มแล้ว ควรจัดการอย่างไร ขังไว้ในคุกหลวง ดูแลอย่างเข้มงวด รอการตัดสิน ข้าไม่ยอม ทำไมไอ้เวรตัวนี้จะสู้ข้าได้ ราชสมบัตินี้ควรเป็นของข้า ผ้าป่าย ทิน เรียกแพทย์หลวง เรียกแพทย์หลวงเร็ว รอเดี๋ยว ทิน เจ้ายังไม่ได้อธิบายให้ชัดเจน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ลูกหลอกลวงเสด็จพ่อทำให้เสด็จพ่อตกอยู่ในอันตราย ลูกสมควรตาย แต่หากไม่ใช่แผนนี้ ไม่อาจทำให้ความทะเยอทะยานชั่วร้ายของเจ ปรากฏชัดเจน ลูกยอมรับโทษทันทั้งหมด เฮ้อ เจ้ารู้ไหม เราขณะที่ดื่มถ้วยนี้ ชาพิษ ใจรู้สึกอย่างไรบ้างไหม เราไม่ใช่คนตาบอด เจ้ากับพลตรีเหนียนที่ติดต่อกันเมื่อเร็วๆนี้ เราได้สังเกตเห็นมานานแล้ว เราเพียงแต่ไม่คิดว่าเจ้าจะกล้าใช้ชีวิตของเรามาเป็นเดิมพัน ลูกไม่กล้าเอาชีวิตเสด็จพ่อ เสี่ยงชีวิตยาถอนพิษเตรียมไว้แล้ว แพทย์หลวงรออยู่ข้างนอกตำหนักแล้ว เพียงแต่ลูกจำเป็นต้องใช้เกมนี้ ให้ความทะเยอทะยานของเจเปิดเผยอย่างสิ้นเชิง ดีเลยที่จำเป็นต้องทำ เจ้ารู้ไหมว่าหากมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ก็จะพินาศย่อยยับ ๆ ฝ่าบาท ทินไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังฝ่าบาท เขาเพียงแต่ไม่อยากให้ข่าวรั่วไหล เพื่อให้แผนของเจล้มเหลว หากไม่ใช่เพราะเขาตั้งรับไว้ล่วงหน้า ฝ่าบาทวันนี้ก็จะต้องประสบกับพิษของลูกทรยศแล้วนะฝ่าบาท เขาทำแบบนี้ก็เพื่อแผ่นดินของอาณาจักรอัครา เพื่อราชวงศ์นะ เสด็จพ่อขอเสด็จพ่อโปรดอภัยให้ทิน เขาก็ถูกบังคับให้ทำนะ ไม่ต้องแล้วครับ เสด็จพ่อ ลูกทำคนเดียวก็รับผิดชอบคนเดียว ขอโทษนะทิน ก่อนหน้านี้ฉันตาบอด จึงถูกเจที่แซงทำหลอกลวง และยังช่วยเขารังแกคุณตลอด แต่คุณวันนี้เสี่ยงชีวิตช่วยฉันรู้ว่าผิดแล้ว ให้พี่มีโอกาสไถ่บาปได้ไหม ทิน แม่ก่อนหน้านี้ก็ผิดเหมือนกัน แม่แค่คิดว่า เจเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเข้าข้างเขาทุกเรื่อง ไม่เคยคิดว่า กลับทำให้คุณต้องอึดอัด พวกเจ้านี่รวมตัวกันรังแกเรานะ ลูกไม่กล้า ขอเสด็จพ่อโปรดมองที่ทิน ป้องกันพระองค์อย่างมีคุณูปการ และยังช่วยชีวิตลูกด้วย ได้ไหมที่จะอภัยให้เขากับความผิดที่ต้องปิดบัง ทุกการลงโทษ ลูกยอมรับแทนเขา แม้ว่าทินใช้วิธีที่รุนแรง แต่ก็รักษาแผ่นดินไว้ได้ หากฝ่าบาทจะลงโทษจริงๆ แล้วข้าก็มีผิดที่สอนไม่ดี ถ้าจะลงโทษ ฝ่าบาทก็ลงโทษข้าเถอะ เราเมื่อไหร่ที่พูดว่าจะตำหนิทิน เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าจะลงโทษทิน เราไม่ได้โทษที่เจ้าวางแผน แต่โทษที่เจ้าไม่บอกเรา เจ้ารู้ไหม เมื่อกี้ที่เห็นฝ่ามือเจ้าถูกแทงทะลุ ใจเรามันเจ็บปวดแค่ไหน ลูกเอ๋ย ชอบแบกเรื่องทุกอย่างไว้บนบ่าตัวเองเสมอ เจ้าจะพึ่งพาเราให้มากกว่านี้ไม่ได้หรือไง เสด็จพ่อ เจ้าสามารถรู้ทันความทะเยอทะยานของเจ ยังวางแผนแก้วิกฤตได้สำเร็จ และยังรับผิดชอบเองได้ เหนือกว่าเราในสมัยก่อนอีก แม้เราจะลำบากไปบ้าง แต่ก็ได้เห็นสีหน้าที่แท้จริงของลูกทั้งสอง ได้เห็นอาณาจักรอัครา และความหวังในอนาคต ความลำบากนี้มันคุ้มค่า ลูกยังคงหลอกลวงเสด็จพ่อ ยินดีรับโทษ ขอเสด็จพ่อลงโทษ อย่าพูดไร้สาระ รีบลุกขึ้นให้หมอหลวงรักษาบาดแผล มือของเจ้านี่ต้องเก็บไว้เพื่อวันหน้า ช่วยเราดูแลแผ่นดิน ห้ามทิ้งโรคร้ายไว้เด็ดขาด ขอบคุณเสด็จพ่อที่เข้าใจ ลูกต่อไปจะไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวัง ปกป้องประชาชนอาณาจักรอัครา รักษาค่ายทหารของราชวงศ์ ดี เมื่อเจ้ามีจิตใจเช่นนี้ ก็เลือกวันมงคล เราจะประกาศให้ทั่วแผ่นดินรู้ จัดพระราชพิธีสถาปนาองค์ชายรัชทายาทให้ทั่วอาณาจักรอัครารู้ เราได้เลือกรัชทายาทที่ดีแล้ว พระบรมราชโองการเสด็จถึงแล้ว ขอเดชะแห่งพระบรมโพธิสมภาร
พระบรมราชโองการ องค์ชาย พระบรมราชวินิจฉัย ทิมกรบริโภค ว่า มีจิตใจผูกพันกับอาณาจักรอาครา มีปัญญาและความรอบคอบล้ำลึก การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงทำให้พันธมิตรมั่นคง ในราชสำนักก็ทำให้ชีวิตประชาชนสงบสุข ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถรักษาจิตใจเดิมของตนไว้ได้ ระงับความต้องการส่วนตัว มีคุณธรรมแห่งรัชทายาท บัดนี้ให้สถาปนาเป็นรัชทายาทแห่งบรมราชทายาท เลือกวันมงคลเพื่อว่าราชการแทน ขอให้เป็นไปดังพระบรมราชโองการนี้ ข้าพระพุทธเจ้าถวายบังคมองค์ชายรัชทายาท องค์ชายรัชทายาท ทรงพระเจริญ ทิน รอให้พิธีสำคัญสิ้นสุดลง กลับไปที่วังรัชทายาทสักครั้ง องค์หญิงหยุนจู แต่รอองค์ชายมานานแล้วนะ ให้องค์หญิงต้องรอนานแล้ว ทำไม กลัวว่าฉันองค์ชายรัชทายาทที่เพิ่งได้ตำแหน่งใหม่นี้ ในชั่วพริบตาเดียวก็เปลี่ยนหน้าไม่รู้จักคนแล้ว ตอนนี้ฐานะขององค์ชายสูงส่ง ทำไมยังไม่จริงจังแบบนี้ สัญญาในลานล่าสัตว์ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ในฐานะรัชทายาทขอมอบตำแหน่งพระชายาให้องค์หญิง ผู้หญิงในโลกนี้มีมากมาย มีเพียงองค์หญิงเท่านั้นที่มีคุณสมบัติยืนเคียงข้างข้าพเจ้า วันที่องค์ชายพูดอย่างหนักแน่น ยุนจูก็เชื่ออย่างไม่สงสัยแล้ว ที่ได้รับความสนใจจากองค์ชาย เป็นความโชคดีของยุนจู และก็เป็นความโชคดีของเลียวกัวของเราด้วย ได้สาวงามมาในอ้อมอกอดได้อำนาจมาในกำมือ นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกของเกมหมากรุกต่อไป